성경 말씀 출애굽기 16장 읽겠습니다. จะขออ่านในพระคัมภีร์อพยพบทที่16นะครับ 13절부터 31절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่13นะครับจนถึงข้อที่26อยู่ข้อที่31นะครับข้อที่13ถึงข้อที่31นะครับไว้จนรุ่งเช้าอาหารนั้นก็เน่าเป็นหนอนและบูดเหม็นโมเสสจึงโกรธคนเหล่านั้นเขาเก็บกันทุกๆเช้าเท่าที่คนหนึ่งรับประทานพอดีแต่พอแดดออกร้อนจัดแล้วอาหารก็ละลายไปอยู่มาเมื่อวันที่6เขาเก็บอาหาร2 เท่าคือคนละ2 โอเมอร์บรรดาหัวหน้าของชุมนุมชนจึงมารายงานต่อโมเสสบอกเขาว่าพระเจ้าทรงบัญชาว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดงานเป็นสะบาโตวันบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะปิ้งอะไรก็ให้ปิ้งจะต้มอะไรก็ให้ต้มเสียและส่วนที่เหลือทั้งหมดจงเก็บไว้จนวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาเก็บไว้จนถึงวันรุ่งขึ้นตามโมเสสสั่งอาหารนั้นก็มิได้บูดเหม็นเป็นหนอนเลยโมเสสจึงบอกว่าวันนี้จงกินอาหารนั้นเพราะว่าวันนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้าวันนี้ท่านจะไม่พบอาหารอย่างนั้นในทุ่งเลยจงเก็บ6 วันแต่ในวันที่7ซึ่งเป็นสะบาโตจะไม่มีเลยอยู่มาเมื่อวันที่7มีบางคนออกไปเก็บแต่ไม่ได้พบพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าพระเจ้าจะพวกเจ้าจะขัดขืนบัญญัติและกฎหมายของเรานานสักเท่าไหร่ดูสิพระเจ้าทรงกำหนดวันสะบาโตให้เจ้าคือในวันที่6พระองค์จึงประทานอาหารให้พอรับประทาน2 วันให้ทุกคนพักอยู่ในที่ของตนอย่าให้ผู้ใดออกจากที่พักในวันที่7นั้นเลยเหตุฉะนั้นประชาชนทั้งปวงจึงได้พักงานในวันที่7เหล่าวงวานของอิสราเอลเรียกชื่ออาหารนั้นว่ามานาเป็นเม็ดขาวเหมือนเมล็ดผักชีมีรสขมเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง 많은 사람들은 부자로 이제 살고 싶어 합니다. คนมากมายอยากจะใช้ชีวิตเป็นคนร่ำรวยครับ 그러나 이제 진짜 부자로 사는 것이 어느 면으로 좋은 것 같은데요. อย่างการที่เราใช้ชีวิตเป็นคนร่ำรวยเนี่ยดูก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี 진짜 세월이 지나고 나 보면 부자로 사는 것이 불행이라는 마음이 많이 듭니다. แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปครับการใช้ชีวิตเป็นคนรวยเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่มันโชคร้าย 반대로 이제 가난하게 살았던 삶 แต่ชีวิตสิ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือชีวิตที่ใช้มาอย่างยากจน 어떻게 보면 불행한 것 같죠. ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่โชคร้ายครับ 그러나 세월이 이렇게 지나고 보면 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 진짜 가난했던 기간이 참 행복한 시간이었구나. กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่ยากจนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขครับ 그런 것을 이제 세월이 지나면서 많이 이제 느낄 수가 있습니다. เมื่อเวลาผ่านไปครับเป็นเรื่องที่เราจะสามารถรู้สึกได้ 뭐 저는 이제 어렸을 때 한국에서 이제 살았던 것을 이제 기억해 보면요. เมื่อผมนึกถึงตอนที่ผมอาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีตอนที่ผมยังเด็กครับ 특히 이제 겨울에는 한국에는 먹을 게 없잖아요. อย่างถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยที่เกาหลีก็จะไม่มีอะไรให้กินครับ 뭐 어디 들에 가도 다 뭐 풀이 다 얼어붙어 있고 모든 게 이제 뭐 식물이라는 거 자랄 수가 없는 거죠. ไม่ว่าจะไปที่ไหนครับกลายเป็นว่าพวกพืชพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะแข็งไปทั้งหมดแล้วก็ไม่สามารถจะเติบโตได้ 그래서 겨울에는 진짜 먹을 게 없어요. อย่างฤดูหนาวเนี่ยจะไม่มีอะไรกินเลยครับ 그래서 이제 가을에 이제 고구마를 많이 이제
그 땅 속에다 저장해 놓고 그걸 이제 캐 먹는 거. อย่างถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็จะมีพวกมันหวานที่เราจะที่มันอยู่ในดินครับเราก็จะไปขุดขึ้นมากิน 그게 아니라 막 그 마루 밑에 이제 큰 땅을 파가지고 굴을 만들어 놓는데요. ก็คือมันยิ่งกว่าขุดลงไปอีกครับก็คือจะเป็นอย่างในสนามเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่แล้วเราก็ 사남이 아니고 이렇게 집 방에 들어가기 전에 이렇게 마루가 있어요. มันก็ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านที่เกาหลีนะครับมันจะเหมือนเป็นระเบียงที่ยื่นออกมานิดนึงก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้าน 그 밑에 땅을 파가지고 거기다가 이제 무도 묻어놓고 또 어떤 고구마도 감자도 이렇게 묻어놓습니다. ก็คือในตรงใต้ระเบียงนั่นเองครับคือมันจะยกสูงขึ้นมาจากพื้นเราก็จะขุดที่พื้นดินข้างใต้ลงไปก็จะฝังพวกมันหวานหรือพวกหัวไชเท้าเอาไว้ 여러분들은 이런 말을 해도 잘 지금 이 통역도 지금 제가 무슨 말을 하는지를 잘 몰라가지고 통역을 제대로 못하는데 จริงๆแล้วอย่างคนแปลเองก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าผมพูดถึงอะไรครับก็เลยอาจจะแปลยังไม่ได้ชัดเจน 그냥 여러분 집에 뭐 태국은 이렇게 시골 같은 집에 이렇게 좀 높이 바닥보다도 한 1m 50 이렇게 위에다가 집을 짓잖아요. อย่างบ้านที่ประเทศไทยเองครับมันจะมีบ้านที่มันมีใต้ถุนบ้านที่เหมือนว่าสร้างให้สูงขึ้นไปอาจจะประมาณ1 เมตรอะไรแบบนี้ 그러니까 이 따이툰 반 거기다가 이제 굴을 파가지고 고구마도 이제 거기다 묻어놓는단 말이죠. ก็คือตรงที่ใต้ถุนบ้านนั่นเองที่เราจะไปขุดแล้วเราก็จะเอามันหวานไปฝังไว้ตรงนั้น 그걸 이제 갖다가 고구마도 구워 먹고. แล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็มาเอามาย่างกิน 그래 겨울에는 먹을 게 그런 것밖에 없어요. อย่างฤดูหนาวเนี่ยเราก็จะมีแค่อะไรแบบนี้ที่เก็บเอาไว้กินครับ 어느 집에 가도 이제 뭐 사실 쌀밥 먹는 것은 거의 어려울 때였고요. ไม่ว่าจะไปที่บ้านไหนครับการที่เราจะได้กินข้าวสวยเนี่ยเป็นเรื่องที่มันลำบากมาก 거의 이제 쌀밥 먹는 사람들은 거의 없었어요. ๆแทบจะไม่มีใครเลยครับที่ได้กินข้าวสวย 쌀이 너무 비싸니까. เพราะว่าตัวข้าวสวยเนี่ยมันแพงมาก 보리밥을 많이 먹고 이제 한국 사람은 그렇게 자랐습니다. คนเกาหลีเนี่ยส่วนมากก็จะกินข้าวบาลีครับ 근데 겨울 내내 매일 고구마만 먹으면 막 질리잖아요. อย่างตลอดฤดูหนาวเนี่ยเรากินแค่มันหวานอย่างเดียวมันก็จะรู้สึกเบื่อ 3개월 동안 고구마만 먹어봐요. เราต้องกินมันหวานทุกวันเนี่ยเป็นเวลา3 เดือนดูครับ 얼마나 질립니까? มันจะเบื่อขนาดไหนครับ 그러면 어느 날은 이제 동네 친구들 형들이 산에 이제 가가지고 산에 막 얼음을 깨고 얼어붙은 땅을 깨고 막 칡뿌리라는 산에 그런 어떤 씹어먹는 게 하나 있어요. อย่างพวกพี่ๆเนี่ยก็จะขึ้นไปบนภูเขาครับแล้วก็จะขึ้นไปเอากระเทาะให้น้ำแข็งมันหลุดออกมา แล้วก็จะไปเอาเหมือนเป็นไม้ที่มันจะมีสิ่งที่เอาไว้เคี้ยวกินได้ครับ 진짜 그거 땅을 파가지고 캐내는 거 얼마나 어려운지요. เวลาที่เราจะต้องไปขุดออกมาในฤดูหนาวมันยากลำบากมาก 껍을 씹어먹는 것처럼 씹어서 이제 단물이 나오는 건데 เพราะว่าเวลาเราเอามาเคี้ยวเนี่ยมันก็จะมีรสหวานออกมาเหมือนกับเคี้ยวหมักฝรั่ง 그거 캐는 것도 어려운데 แค่การขุดแคะมันออกมามันก็ยากแล้วครับ 지금도 제 여기에 상처가 이렇게 있는데 อย่างที่แขนของผมเนี่ยตอนนี้ 여기에 있네. ก็ยังจะมีรอยแผลเป็นอยู่เลยครับ 그 칡뿌리를 막 톱으로 자르다가 잘못 잘라가지고 ก็คือเป็นตอนที่ผมกำลังพยายามจะตัดไอ้พืชอันนั้นออกมาแล้วมันก็โดนมาบาดผมครับ 막 피가 줄줄 흐르고 ตอนนั้นก็คือเลือดไหลออกมา 아마 지금은 막 아이들한테 칡뿌리 먹으라 하면 막 그냥 던져버릴 거예요. สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ยื่นให้เด็กกินนะครับเด็กคงโยนทิ้งครับ 근데 우리는 그것도 없어가지고 막 땅을 파가지고 이제 막 칡뿌리를 캐서 이제 씹어 먹을 게 없으니까 그걸 이제 씹어 먹었던 거. จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ยากลำบากไม่มีอะไรจะกินก็เลยต้องไปขุดดินแล้วก็ไปเอาของพวกนี้ออกมาแล้วก็เอามาเคี้ยวกินครับ 뭐 봄에는 이제 먹을 거 많이 없을 때는 소나무 껍질 같은 거 이제
껍질을 이제 먹었던 기억. หรือว่าอย่างฤดูใบไม้ผลิถ้าไม่มีอะไรกินครับก็ไปกินเอาเปลือกของต้นสนมากิน 이제 소나무에 솔방울이 생기기 전에 조그마한 고동 같은 거 나오는데 그걸 이제 따먹었던 기억들. หรือมันคล้ายๆเป็นต้นอ่อนก่อนที่มันจะเป็นต้นไม้ครับเราก็ไปเอามากินก็มี 그러니까 먹을 게 없으니까 그런 것들을 이제 많이 이제 먹고 이제 자랐습니다. ก็กินสิ่งเราเขาว่ามันไม่มีอะไรกินครับเราก็เลยต้องไปเอาสิ่งเหล่านี้มากินครับ 지금 뭐 그걸 주면 다 버리겠죠. ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเอาของแบบนี้ไปให้เด็กก็คงจะทิ้งทั้งหมด 근데 어렸을 때는 먹을 게 없으니까 แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรกิน 그렇게 이제 그런 것을 먹고 자랐던 기억이 제가 있는데요. ก็มีความทรงจำผมมีความทรงจำว่าผมก็เติบโตมากับการกินอะไรแบบนี้ครับ 어느 날은 우리 이제 우리 동네 앞에 이렇게 오르막 길이 있는데 อย่างวันหนึ่งครับตอนข้างหน้าหมู่บ้านของเราเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นทางที่มันจะเป็นทางที่เป็นเนิน 그 빵 장사가 그걸 이제 자전거를 타고 이제 그 언덕길을 올라가야 되는데 อย่างพวกคนที่มาขายขนมปังครับก็ต้องปั่นจักรยานมาแล้วขึ้นไปบนเนินนั้น 너무 빵을 많이 실어가지고 แต่เขาเอาขนมปังมาเยอะเกิน 못 끌고 하고는 못 올라가고 끌고 올라가는 건데 ก็คือเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานขึ้นไปได้ แต่ว่าเขาต้องจูงจักรยานขึ้นไปครับ 하루에 한 번씩 그 빵 장사가 우리 동네 앞을 지나가면 เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยก็จะมีเขาจะผ่านมาที่หน้าหมู่บ้านเราสักครั้งห 그 นึ่ง 빵 장사가 오기를 기다려요. พวกเราก็รอคอยให้เขามาครับ 빵 사 먹으려고요? เพื่อจะซื้อขนมปังเหรอครับ 아니요. ไม่ใช่ครับ 돈이 어디가 있어요? เราจะมีเงินที่ไหนนะค 빵을 รับ 사 먹을 돈은 없고 ไม่มีเงินที่จะซื้อขนมปังด้วย 빵 ซ้ 장사가 이제 우리들이 이제 그 동네 입구에 이렇게 있으면 야, 너 일로 와, 너희들 일로 와. ำแล้วเวลาสมมติว่าคนที่เขามาขายครับมาถึงที่หมู่บ้านเราเขาก็จะเรียกมาเอาพวกเธอมาเร็ว 야, 자전거 뒤에 밀어줘. ช่วยมาเข็นจักรยานหน่อย 그분이 언덕을 막 올라가는. แล้วก็ดันขึ้นไปบนเนินครับ 이제 밀어서 이제 올라가게 해주면 ถ้าเกิดว่าดันได้ขึ้นไปบนเนิน 빵 하나를 이제 준단 말이죠. แล้วก็จะให้ขนมปังชิ้นหนึ่ง 그거 이제 한 2명, 3명이 나눠 먹는 거예요. ก็คือ1ชิ้น1ก้อนเนี่ยเราก็จะแบ่งกัน 2-3 คน 진짜 그 빵이 맛있어. ขนมปังนั้นอร่อยมากๆเลยครับ 근데 뭐 지금같이 뭐 그 안고가 있고 뭐 그런 빵이 아니고 แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นขนมปังที่เหมือนปัจจุบันนะครับ 진짜 그냥 밀가루만 이렇게 빚은 건데 คือจริงๆแล้วมีแค่แป้งจริงๆเลยครับ 진짜 지금은 뭐 누가 줘도 먹지 않는 건데 คือถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยให้ใครๆก็คงไม่กิน 그때 그 빵 진짜 맛있어. ขนมปังตอนนั้นอร่อยมากๆเลยครับ 자, 가난하게 살다가 보니까 이제 어렸을 때 그런 기억들이 지금도 생생하게 이제 납니다. ตอนที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเมื่อตอนที่เด็กๆเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ยังจำได้จนถึงปัจจุบันครับ 자, 많은 사람들은 그렇게 가난하게 사는 것 자체를 다 싫어하죠. คนมากมายครับการที่ต้องใช้ชีวิตที่มันยากลำบากแบบนี้เขาก็จะรู้สึกไม่ชอบ 그냥 돈이 있으면 세븐에 가서 얼마든지 사 먹을 수 있는 이 시대의 사람들은 저희들이 살았던 것을 잘 이해를 못하죠. อย่างคนที่ยุคปัจจุบันครับถ้าเกิดว่ามีเงินก็สามารถไปซื้อทุกอย่างออกจากเซเว่นมาได้ คงไม่เข้าใจยุคเมื่อก่อนที่ว่าพวกผมใช้ชีวิตมา 자, 하여튼 제가 어렸을 때 그렇게 가난하게 살았습니다. ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยก็ใช้ชีวิตมาอย่างยากจนครับ 진짜 유일하게 꿈을 꾸고 사는 것은 อย่างเดียวเลยที่เป็นความฝันเมื่อก่อน 언제 흰 쌀밥을 먹고 살을까? เมื่อไหร่นะที่ฉันจะสามารถได้กินข้าวสวยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ 진짜 밥 한 그릇 배부르게 먹으면 행복할 줄 알았어요. ผมคิดแค่ว่าถ้าได้กินข้าวสวยสักถ้วยหนึ่งเนี่ยก็ชีวิตจะมีความสุข 그러나 이제 세월이 지나가지고 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 한국도 이제 잘 살게 되었습니다. ประเทศเกาหลีก็มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากครับ 그러나 지금 이제는 쌀밥을 매일 먹고 사는데 ตอนนี้ครับก็กินข้าวสวยทุกๆวัน 여러분 매일 쌀밥을 먹으면서 감사한 마음을 가지고 있는 사람이 몇 명이나 될까요? จะมีสักกี่คนกันครับที่ทุกวันนี้กินข้าวสวยแล้วมีใจที่รู้สึกขอบคุณ 그러나 진짜 우리가 한국에서 살 때 쌀밥 먹는 그날 너무 기뻤던 기억이 있습니다. ตอนที่อาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับการที่วันที่เราจะได้กินข้าวสวยเนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขมาก 자, 이제
큰 집에서 돈 많은 부자가 되면 행복할 거라고 우리는 믿었습니다. พวกเราเชื่อครับว่าการที่เราอาศัยอยู่ในบ้านใหญ่ๆเป็นคนร่ำรวยแล้วจะมีความสุข 그러나 진짜 인간이 허무할 때가 언제입니까? แต่เมื่อไหร่ครับที่มนุษย์เราจะรู้สึกว่ามันว่างเปล่า 그렇게 부자가 되고 맛있는 걸 먹으면 행복할 줄 알았는데 คิดว่าถ้าเป็นคนร่ำรวยครับได้กินของอร่อยก็จะมีความสุข 막상 맛있는 거 먹고 큰 집에서 살면 แต่พอเอาเข้าจริงครับเราจะต้องไปกินอาหารอร่อยและอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ 거기에 행복이 없다는 것을 느낄 때 ตอนที่รู้สึกว่าตอนที่นั่นเนี่ยไม่มีความสุข 진짜 허전한 거예요. ตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันว่างเปล่ามากครับ 너무 허무해요. รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเปล่าประโยชน์ 진짜 아니짱이에요. มันอนิจจังครับ 여러분은 아직 그런 어떤 상태에 살아보지 않은 사람들이 많이 있을 것 같은데 น่าจะมีหลายท่านที่ยังไม่เคยได้ลองใช้ชีวิตอยู่ในสภาพนั้นจริง 많은 걸 가지고 먹고 싶은 대로 먹고 놀러 다니고 싶은 대로 놀러 다녀도 ๆ ถึงแม้ว่าจะได้กินอาหารอร่อยมีของมากมายอยากจะไปเที่ยวตามที่ใจอยากจะไปเที่ยว 거기에 진짜 행복이 없다는 것을 알면 แต่ถ้ารู้ว่าตรงนั้นเองไม่ได้มีความสุขอยู่ตรงนั้น 그때 진짜 고통스러운 거예요. ตอนนั้นก็จะทุกข์ทรมานมากครับ 거기에 행복이 있을 거라고 생각하고 갈 때가 좋았지. ตอนที่ถ้ารู้ว่ามันมีความสุขอยู่ที่นั่นเนี่ยแล้วไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าดี 그러나 가보면 แต่พอไปจริงๆแล้ว 거기에 진짜 없습니다. ไม่ได้มีความสุขอยู่ตรงนั้นครับ 그때 인간은 허무함을 느끼고 고통을 느끼게 되어 있습니다. ตอนนั้นเองที่ผู้คนจะรู้สึกถึงความอนิจจังและความว่างเปล่า 하여튼 저도 어렸을 때는 그런 부자가 되고 큰 집에서 사는 것을 마음의 우상으로 섬기고 살았습니다. ตอนนั้นเองที่ผมก็ยังใช้ชีวิตว่าอยากจะอยู่ในบ้านที่ใหญ่โตอยากจะเป็นคนร่ำรวย ได้ปฏิบัติรูปเคารพมาแบบนี้ครับ 그러나 제가 이제 구원을 딱 받고 แต่หลังจากผมได้รับการชำระบาป 내가 제일 자주 불렀던 그 내용의 노래가 하나 있었는데 ก็จะมีเพลงหนึ่งที่ผมร้องบ่อยๆครับ 초가삼간도 나는 만족하네 값진 재물은 내게 없어도 이런 이제 내용의 노래가 있는데 เป็นเนื้อหาที่ว่าถึงแม้ว่าฉันจะอาศัยอยู่ในบ้านที่เป็นกระท่อมหรือว่าไม่ได้มีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่เป็นไรครับมีความสุขครับ 야 이제 내가 구원을 받았다 ตอนนี้ฉันได้รับการชำระบาปแล้ว 큰 집에 살지 않아도 ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในบ้านที่ใหญ่โต 맛있는 것을 먹지 않아도 ถึงแม้จะไม่ได้กินอาหารที่อร่อย 나는 이제 행복하다 แต่ว่าฉันมีความสุข 진짜 제 마음에서 구원을 받고 교회 안에 사는 거 진짜 행복했습니다. การที่ฉันเนี่ยได้รับการชำระบาปและอยู่ในโบสถ์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสุขมาก 구원을 받기 전에는 어떻게 하면 부자가 될까? ๆ ก่อนที่จะได้รับการชำระบาปก็คิดว่าจะทำยังไงดีให้เป็นคนร่ำรวย 어떻게 하면 맛있는 거 먹을까? จะต้องทำยังไงดีให้สามารถได้กินอาหาร 그런 ที่อร่อย 어떤 그 소망을 가지고 세상을 살다가 มีความหวังแบบนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตมาค่ะ 이제 구원을 딱 받고 แต่ 나니까 พอได้รับการชำระบาป 야 그거 그런 큰 집에 안 살아도 ต่อให้ไม่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านที่ใหญ่โต 내가 예수님 안에 있는 거 แต่การที่ฉันอยู่ในพระเยซู 행복하다. ฉันมีความสุข 내가 세상의 사람들처럼 막 출세를 못해도 ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนทางโลก 플러스 쌈내 성공을 못해도 หรือไม่ได้จะประสบความสำเร็จเหมือนคนทางโลก 사장이 되거나 막 높은 위치에 뭐 가지 안 해도 ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เจ้าของบริษัทหรือว่าจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูง 내가 뭐 사람들에게 무시를 당해도 หรือแม้ว่าจะถูกผู้คนดูถูก 가난하게 살아도 หรือว่าจะใช้ชีวิตที่ยากจน 내가 예수님 안에 있다. การที่ฉันอยู่ในพระเยซูคริสต์ 이제 난 행복해. ฉันมีความสุข 이제 세상에 뭐 더 이상 내가 바라보고 뭐 욕망을 가지고 살 필요가 없다. ฉันไม่จำเป็นจะต้องมีความโลภหรือว่าต้องไปมองอะไรที่โลกใบนี้อีกแล้ว 자 그런 마음을 하나님이 저에게 이렇게 만들어 주셨습니다. พระเจ้าได้สร้างจิตใจแบบนี้ให้กับผมครับ 진짜 제가 구원을 받았을 때 ตอนที่ผมได้รับการชำระบาป 또 하나 이제 그 좋아하는 노래가 하나 그때 자주 불렀던 게 있었는데 แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่ผมก็ร้องบ่อยๆ แล้วผมก็ชื่นชอบ
내가 값진 재물이 나에게 없다 해도 ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติล้ำค่าอะไรกับผม 내가 예수님 안에 있는 게 감사하다. แต่การที่ฉันอยู่ในพระเยซูเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณ 세상의 사람들처럼 막 출세해가지고 높은 위치에 있지 않아도 ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงเหมือนคนทางโลก 뭐 내가 가난하다고 또 뭘 공부를 못한다고 사람들이 나를 이렇게 무시해도 หรือว่าจะยากจนหรือว่าเรียนหนังสือไม่เก่ง ผู้คนดูถูกฉัน 내가 예수님 안에 있고 교회 안에 있는 거 แต่การที่ฉันอยู่ในโบสถ์อยู่ในพระเยซูคริสต์ 진짜 행복했습니다. มีความสุขมากๆครับ 옛날에 가졌던 내가 섬겼던 우상의 그것이 이제 다 사라져 버리는 거예요. คือลูกเคารพที่เคยปฏิบัติมาทั้งหมดเนี่ยก็ได้หายไปครับ 부자가 되면 행복하다는 우상을 내가 섬기고 살았는데 ผมได้ใช้ชีวิตในการปฏิบัติรูปเคารพที่คิดว่าถ้าเป็นคนร่ำรวยเนี่ยก็จะมีความสุข 그 우상이 내 마음에서 깨트려져 버린 거예요. ทำให้รูปเคารพนั้นได้แตกออกไปจากใจ 그걸 ข 더 องผ 이상 ม 섬길 필요가 없는 거예요. ไม่จำเป็นจะต้องปฏิบัติอีกต่อไป 내가 예수님 안에 사는 거 การที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในพระเยซู 너무 감사한 겁니다. เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากครับ 자, 근데 이제 중요한 건 뭐냐면 แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ 예수님 안에서 하나님이 나에게 가르쳐 주고 싶은 것이 하나 있었는데 มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะสอนผมตอนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 자, 사람이 떡으로만 살 것이 아니고 하나님의 말씀으로 산다는 것을 하나님이 나에게 가르쳐 주고 싶었던 거죠. พระเจ้าอยากจะสอนให้ผมรู้ว่ามนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเพียงอาหารแต่เพียงอย่างเดียวแต่ดำรงชีวิตด้วยสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ 이 세상에 돈으로 사는 거 아니에요. บนโลกใบนี้เราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยเงินครับ 하나님을 믿는 믿음으로 세상을 사는 겁니다. เราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้าพระเยซูครับ 여러분이 꼭 배워야 될 게 하나 있는데 มีสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านต้องเรียนรู้ครับ 말씀을 믿는 믿음으로 세상을 사는 걸 배워야 จะ 되는데 ต้องเรียนรู้วิธีการใช้ความเชื่อในพระเจ้าครับ 이 세상에는 뭐 예를 들면 공부를 못했을 때 공부를 잘하는 법을 가르쳐주는 선생님도 많고 อย่างบนโลกใบนี้ครับตอนที่เราเรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยก็จะมีคุณครูมาสอนว่าต้องเรียนหนังสือให้เก่งยังไง 뭐 탁구를 못 치면 탁구를 가르치는 선생님도 있고 หรือว่าตีปิงปองไม่เก่งก็มีคนสอนว่าต้องตีปิงปองให้เก่งยังไง 뭐 노래를 못하면 노래를 가르치는 선생님도 있고 หรือว่าร้องเพลงไม่เก่งก็จะมีครูที่สอนให้ร้องเพลงเก่งครับ 피아노를 치고 싶으면 피아노 선생님이 있고 หรือว่าอยากจะเล่นเปียโนก็จะมีคนมาสอนให้ 이 เล่นเปีย 세상에 โน 선생님들이 참 많습니다. บนโลกใบนี้มีคุณครูมากมายครับ 그러나 진짜 여러분이 꼭 배워야 될 것 하나가 있는데 แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านจำเป็นจะต้องเรียนครับ 말씀을 믿는 믿음으로 세상을 사는 겁니다. คือการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในพระคำ 근데 그 말씀을 믿는 믿음의 맛이 얼마나 맛있는지 แต่การที่ใช้ความเชื่อในพระคำเนี่ยมันมีรสชาติที่อร่อยขนาดไหน 그 맛을 본 사람들은 많이 없어요. ไม่ค่อยมีใครครับที่ได้สัมผัสถึงรสชาตินั้น 여러분 커피 맛은 커피 매니아들은 잘 아는데 อย่างพวกรสกาแฟครับอย่างคนที่เป็นเมเนียเป็นคนที่ชื่นชอบกาแฟเขาก็จะรู้จักรสชาติเหล่านั้นดี 말씀의 맛을 느끼고 사는 사람들이 몇 명이나 있을까? แต่จะมีสักกี่คนกันครับที่ได้ใช้ชีวิตแล้วรู้สึกถึงความเชื่อในพระคำ 하나님이 나를 돕고 나와 함께 하신다는 것을 믿고 사는 사람들이 얼마나 있을까? จะมีสักกี่คนกันครับที่มีความเชื่อว่าพระเจ้าก็คือจะทรงช่วยเหลือฉัน 그걸 많이 배운 사람, คนที่เรียนรู้สิ่งนี้ 그 사람 진짜 행복한 사람이라. คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีความสุ 그 ข 사람 진짜 지혜로운 사람이라요. คนคนนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญา 내가 구원을 받고 지금까지 살면서 เมื่อผมได้รับการชำระบาปและใช้ชีวิตมาถึงตอนนี้ 하나님이 저에게 뭘 가르쳐 주고 싶었을까? พระเจ้าอยากจะสอนอะไรกับฉัน 믿음으로 사는 것을 가르쳐 주고 싶어 하셨습니다. พระเจ้าอยากจะสอนการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อครับ 오늘 그런 부분은 다 얘기를 못해도 ถึงแม้วันนี้อาจจะพูดทุกอย่างไม่ได้ 좀 한번 그런 부분을 얘기하면서 이 말씀을 전하려고 합니다. ก็อยากจะลองพูดแล้วก็ได้สอนพระคำในวันนี้ครับ 제가 이제 결혼을 해가지고 เมื่อผมแต่งงาน 조그마한 시골 마을에서 살았습니다. ผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ 제 ครับ 아내하고 저하고 딱 자면 딱
딱 맞는 거기다가 농을 넣거나 책상을 놓을 만한 공간이 없는 조그마한 방에서 제가 신혼생활을 했습니다. ผมก็ได้ไปใช้ชีวิตแต่งงานอยู่ที่ห้องที่มันเล็กขนาดที่ว่าถ้าเกิดว่าผมกับภรรยานอนลงเนี่ยที่มันก็จะเต็มทั้งหมดแล้วครับไม่สามารถจะเอาโต๊ะหรือว่าเอาตู้อะไรใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้เลย 자, 뭐 돈이 있어서 시장에 가서 무슨 뭐 반찬을 사본 적도 많이 없었고요. ไม่ได้มีเงินพอที่จะไปซื้อพวกอาหารพวกกับข้าวอะไรมากิน 진짜 돈이 없는데 คือไม่มีเงินเลยครับ 제가 오늘 왜 이 얘기를 좀 하려고 하냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 한국은 지금 오늘이 무슨 날인 줄 압니까? รู้ไหมครับวันนี้ที่ประเทศเกาหลีเป็นวันอะไร 이제 구정이 돼가지고 사람들이 다 이제 고향에 가는 날인데 ก็คือจะเป็นช่วงเทศกาลครับแล้วก็ทุกคนก็จะเป็นวันที่กลับบ้านเกิด 부모님들 찾아가서 인사드리고 ก็จะเป็นช่วงที่กลับไปหาพ่อแม่แล้วก็กลับไปทักทายไปสวัสดีไป 새해라고 말할 수 있죠 한국에. ก็สำหรับเกาหลีเนี่ยก็มองว่าเป็นปีใหม่ครับ 이제 어른들 인사하고 부모님들 인사하고 ก็จะกลับไปทักทายพวกผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย 구정이 돼가지고 좀 생각나는 게 있었어. ก็อย่างช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ผมก็มีสิ่งที่ผมนึกถึง 막 결혼해가지고 처음 구정에 우리 고향을 가야 되는데 อย่างตอนที่แต่งงานแล้วเราก็จะต้องกลับไปที่บ้านเกิดในช่วงนั้นในช่วงเทศกาลนี้ 한 달 전에 우리 어머니에게 전화를 드렸어요. 아 전화를 내가 드린 게 아니라 어머니가 전화 왔던 거죠. ก็คือ1 เดือนก่อนหน้าที่จะถึงเทศกาลเนี่ยคุณแม่ก็โทรมาหาผมครับ 야 너 뭐 구정에 집에 올 거야? ช่วงเทศกาลปีใหม่จะกลับบ้านไหม 예 가야죠. ผมก็บอกว่ากลับครับ 간다고 분명히 약속해놨는데 จริงๆแล้วสัญญาเรียบร้อยแล้วครับว่าจะกลับ 가기 전날 하루 전날 แต่ว่าก่อนจะไป1 วัน 표를 끊으려고 ว่าก็จะจองตั๋ว 뭐 호주머니를 뒤져보고 돈을 뭐 이렇게 찾아보니까 แต่พอลองมาหาเงินในกระเป๋าดู 우리 고향까지 가는데 버스를 한 4번 타고 배를 한 번 타고 가야 되는 거라. ก็คือกว่าจะกลับไปถึงบ้านเกิดเนี่ยก็จะต้องนั่งรถบัสเนี่ยประมาณ4 รอบแล้วต้องนั่งเรือไปด้วยครับ 갈 거 생각하니까 돈 차비가 갈 거밖에 없어. ทำให้เวลามาคำนวณค่ารถแล้วนะครับก็คือมีแค่ค่ารถขาไป 근데 올 것이 돈이 집에 돌아올 만한 차비가 안 되는 거예요. แต่ว่าขากลับเนี่ยไม่มีเงินที่จะพอที่จะจ่ายค่าตั๋วขากลับครับ 아이 또 형님들 누나들이 너 예수 믿으면 거지처럼 사냐? พวกพี่ชายพี่สาวก็จะพูดว่าทำไมเชื่อพระเยซูแล้วใช้ชีวิตเหมือนยาจกแบบนี้ 너 거지야? เป็นขอทานเหรอ 아이 구정에 집에 올 돈도 없어? กลับมาบ้านช่วงปีใหม่ไม่มีเงินด้วยซ้ำเหรอ 그 형님들 누나들이 손가락질을 하는 것 같은 거라. รู้สึกเหมือนว่าพวกพี่ชายและพี่สาวก็จะมาต่อว่าค่ะ 동네 사람들이 막 너 예수님 믿는다고도만 이렇게 사는 거야? เธอบอกว่าเธอเชื่อพระเยซูเนี่ยก็ทำไมใช้ชีวิตแบบนี้ก็กลัวว่าคนในละแวกบ้านจะพูดแบบนี้ครับ 사람들이 손가락질을 할 것 같아요. กลัวว่าผู้คนจะมาชี้นิ้วด่าครับ 사실 뭐 구정에 집에 가려면 선물도 사가지고 가고 부모님들한테 용돈도 줘야 되는데 จริงๆแล้วอย่างช่วงปีใหม่ครับเวลาจะกลับบ้านเนี่ยจะต้องซื้อพวกของขวัญแล้วก็ต้องเอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย 근데 무슨 선물입니까? 무슨 선물을 사드릴 만한 돈이 어디 แต่ 있습니까? ว่าจะมีเงินอะไรเหรอครับไปซื้อของขวัญได้ 뭐 용돈을 어떻게 드려요? แล้วจะให้เงินคุณพ่อคุณแม่ยังไง 나도 지금 못 먹고 살고 있는데 ตัวเองยังตอนนี้ยังไม่มีกินเลยครับ 내가 예수 믿는다고 이렇게 가난하게 살으면 사람들이 손가락질 할 텐데 กลัวว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยเชื่อพระเยซูแล้วใช้ชีวิตแบบนี้ผู้คนก็ได้แต่ชี้นิ้วด่า 그런 소리 듣기 싫은 거예요. คือไม่อยากจะได้ยินเสียงเหล่านี้ครับ 그래 그런 모습을 보여주기 싫어가지고 ไม่อยากจะแสดงภาพของตัวเองที่เป็นแบบนี้ให้เห็น 고향에 가기 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากจะกลับบ้านครับ 뭐 고향에 갈 때 막 자가용을 타고 막 선물 보따리를 가지고 막 가면 기분 좋게 가는데 อย่างปกติถ้ากลับบ้านนะครับแล้วก็ขับรถไปแล้วก็ซื้อของขวัญเต็มไปหมดเอาไปให้ก็คงอารมณ์ดีครับ 근데 차
차비도 없이 지금 고향을 가려고 하니까 แต่พอไม่มีค่ารถด้วยซ้ำในการที่จะต้องกลับบ้านเกิด 너무 창피한 거예요. ก็รู้สึกอายครับ 사람들이 그래 너 예수 믿더만 잘 됐다 하고 막 나를 조롱할 것 같은 เหมือน 거예요. ผู้คนจะล้อเลียนว่าเป็นยังไงล่ะเชื่อพระเยซูก็เป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว 나는 그렇게 욕을 얻어먹고 손가락질을 받고 살고 싶지는 않은 거예요. คือผมไม่อยากจะได้รับการดูถูกหรือว่าโดนด่าหรือว่าถูกชี้หน้าด่าแบบนี้ครับ 여러분도 세상에 살 때 사람들한테 이렇게 손가락질 당하고 세상을 살고 싶습니까? อย่างทุกท่านตอนที่ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อยากจะถูกคนมาชี้หน้าด่าแบบนี้ไหม 막 ครับ 구정에 가면 막 진짜 새 차 타고 막 탁 의시되면서 가고 싶습니까? ก็หรือว่าอยากจะเวลากลับบ้านเนี่ยก็จะกลับไปแบบขับรถใหม่ไปแบบเท่ๆครับ 빨간 번호판 ก็คือเป็นแบบรถป้ายแดง 그거 해가지고 가면 얼마나 기분 เว 좋습니까? ลาขับกลับไปจะอารมณ์ดีแค่ไหนครับ 근데 차비도 없어가지고 แต่ว่าไม่มีค่ารถ 그게 다 쓰기고 ก็คือได้แต่ก้มหน้าลง 이렇게 집에 가고 싶습니까? อยากจะกลับบ้านแบบนี้ไหมครับ 내가 대학교까지 졸업했는데 เรียนจบมหาวิทยาลัย 그렇게 집에 가면 친구들이 나를 어떻게 보겠나 ถ้ากลับบ้านไปในสภาพนี้เพื่อนจะมองฉันยังไง 가기 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากกลับไปครับ 근데 약속했는데 แต่ว่าก็สัญญาเอาไว้ 안 갈 수는 없고 ก็ไม่สามารถจะไม่ไปไม่ได้ 그 가기 전날 내가 얼마나 많이 걱정을 했는지 ก่อนไปเนี่ยผมก็กังวลมากๆ 아이, ครับ 가야 될까 말아야 될까 จะต้องไปหรือไม่ไปนะ 이 상태에 가가지고 어떻게 진짜 부모님 얼굴을 뵀나 ถ้าเกิดว่าไปในสภาพนี้เนี่ยจะไปเจอหน้าพ่อแม่ยังไง 하여튼 근데 아침에 일어나서 결정했어요. และตอนเช้าตื่นขึ้นมาผมก็ตัดสินใจครับ 약속했으니까 เพราะว่าสัญญาเอาไว้ 가자. งั้นก็ไปเถอะ 뭐 올 때는 어떻게 올지는 나도 모르겠지만 ไม่รู้เหมือนกันว่าขากลับจะกลับมายังไง 일단 가자. แต่ว่าไปก่อนละกัน 그래서 진짜 갈 차비밖에 없는 상태에서 집에 도착을 한 거죠. ก็คือหมายความว่าผมไปถึงบ้านอยู่ในสภาพโดยที่ยังไม่มีค่ารถขากลับเลยด้วยซ้ำครับ 어머니가 말씀하셨어요. 너 언제 갈 거야? แม่ก็เลยถามว่าเธอกลับไปเมื่อไหร่ 아, 예, 오늘 하룻밤 자고 내일 가겠습니다. ก็เดี๋ยวนอนที่นี่คืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับแล้ว 그래서 진짜 하룻밤이 자고 내일 가는 날이 된 거죠. ก็คือพอนอนไปหนึ่งคืนแล้วอีกวันเนี่ยเป็นวันที่จะต้องกลับแล้ว 아침이 딱 됐어요. เป็นตอนเช้าครับ 너 오늘 간다고 그랬지? ไหนบอกว่าจะกลับตอนวันนี้ไง 아, 예, 예. ก็บอกครับ 근데 10시 돼도 แต่พอ10 โมงก็แล้ว 제가 안 가니까 ผมก็ยังไม่ไปครับ 어머니가 그러는 거예요. แม่ก็เลยถาม 너 왜 간다 했는데 왜 안 가는 거야? ไหนบอกจะไปทำไมไม่ไป 아, 예, 예. ผมก็ออกครับ 자꾸 이제 물어보니까 แล้วพอถามเรื่อยๆครับ 아유, 안 되겠다. ผมก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ 가자. งั้นไปละกัน 저 혼자만 가면 괜찮은데 จริงๆ ผมไปคนเดียวก็ไม่ 제 เท่าไหร่ค 아내가 รับ 따라오잖아요. แต่ว่าภรรยาก็ตามมา 그 얼마나 미안합니까? ผมก็รู้สึกขอโทษมากๆเลยครับ 이런 능력 없는 남편을 줄줄로 따라오는 그 아내를 보면 불쌍하죠. ผมรู้สึกสงสารภรรยาครับที่จะต้องตามสามีที่มันไม่ได้เรื่องมาครับ 자, 이렇게 버스 종점에 이렇게 서 있어요. ผมก็ไปยืนอยู่ตรงที่รอรถบัส 돈은 하나도 없는데 ไม่มีเงินสักบาทเลยครับ 버스 오는 게 두려워요. ผมก็รู้สึกกลัวเวลารถมา 버스 오면 진짜 내가 타야 되나? เพราะว่าเวลารถมาแล้วเราจะต้องขึ้นไหมนะ 진짜 두렵고 떨리는 거죠. ก็รู้สึกมันมีความกลัวครับ 모르겠어요. 지금 정확히 기억은 안 나는데 คือตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ครับไม่ได้อย่างชัด 30분을 เจน 기다렸는지 1시간을 기다렸는데 ไม่รู้ว่ารอไปประมาณ30 นาทีหรือว่า1 ชั่วโมง 버스는 안 오는데 รถบัสก็ไม่มาสักทีครับ 우리 동네에서 자가용이 한 대 이렇게 나왔어요. แล้วก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับออกมาจากละแวกบ้านตรงนั้น 내 앞에서 그 자가용 문을 이렇게 딱 여는데 แล้วเขาก็มาถึงแล้วเขาก็ปิดกระจกลงมาครับ 큰 집 누나였어요. 큰 집 이제 누나가 너 벌써 가는 거야? แล้วก็เป็นพี่สาวครับที่บอกอ้าวไปแล้วเหรอ 피싸우 눕히 누렁이죠. เป็นลูกพี่ลูกน้องของผมครับ 너 왜 이렇게 빨리 가는 거야? ก็เลยถามทำไมรีบไปจัง 너 근데 어디 가는 거야? แล้วไปไหนเหรอ 아 근데 오늘은 제가 갈 때는 전주를 들렸다 가려고 했는데
ก็คืออย่างที่วันนั้นที่ผมจะไปเนี่ยผมตั้งใจจะไปที่ชอนจูก่อนแล้วค่อยกลับไปครับ 전주를 가려면 익산을 먼저 가야 되는 거예요. เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะไปชอนจูเนี่ยต้องผ่านที่เมืองที่ชื่อว่าอิกซานก่อน 아 그래 저는 일단 익산을 먼저 가려고 합니다. ผมก็เลยบอกว่าเอาผมจะก่อนอื่นเนี่ยจะไปอิกซานก่อน 그래? 난 대전 가야 되는데. พี่สาวก็บอกฉันจะไปแทจอนนะ 내가 저기 익산 들렸다가 대전 가는데 ก็คือฉันเนี่ยก็จะไปผ่านอิกซานแล้วก็ไปที่แทจอน 내가 익산까지 태워다 줄게. งั้นเดี๋ยวฉันไปส่งถึงอิกซานละกัน 같이 가자. ไปด้วยกันเถอะ 너무 감사한데 ผมรู้สึกขอบคุณมากครับ 익산이 가까울 때 ตอนที่เข้าไปใกล้ๆอิกซานแล้วครับ 두려운 거라. ผมก็รู้สึกกลัว 야 우리 그 사촌 누나가 익산에 딱 내려놓고 나를 자기 누나는 그냥 대전으로 가버리면 ถ้าเกิดว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยปล่อยให้ผมลงที่อิกซานแล้วเขาไปที่แทจอน 거기서 아는 사람도 없는데 ไม่มีใครเป็นคนรู้จัก 저녁에 ที่นั่นเลย 잠잘 ครับ 데도 없는데 ไม่มีที่นอนตอนกลางคืนด้วยซ้ำ 차라리 그냥 우리 고향집에 있으면 잠이라도 저녁에 집에서 자는데 เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่แถวละแวกบ้านเกิดเนี่ยตอนกลางคืนก็อาจจะกลับไปนอนที่บ้าน 익산까지 왔는데 ถ้าเกิดว่าไปถึงอิกซาน 여기서 แล้ว 그냥 그 사촌 누나가 잘 가라 하고 그냥 대전으로 가버리면 แล้วถ้าเกิดว่าลูกพี่ลูกน้องแค่บอกผมว่าไปดีๆนะแล้วเขาไปแทจอน 나는 어떻게 되나? แล้วฉันจะเป็นยังไง 익산이 가까우면 가까울수록 걱정이 더 커지는 거예요. ยิ่งตอนเข้าใกล้อิกซานครับความกังวลของผมก็ยิ่งใหญ่โตขึ้น 사촌 누나가 말했어요. ลูกพี่ลูกน้องก็พูดแบบนี้ครับ 너 전주 간다고 그랬지? เธอบอกว่าเธอจะไปที่ชอนจูใช่ไหม 그러면 내가 터미널까지 태워다 줄게. งั้นเดี๋ยวฉันพาไปส่งที่เทอร์มินอลละกัน 터미널에 딱 도착했어요. เมื่อไปถึงที่เทอร์มินอลครับ 보통 같으면 터미널 딱 도착했으면 그냥 내가 내리고 그냥 누나는 갈 텐데 จริงๆแล้วโดยปกติแล้วถ้าไปส่งที่เทอร์มินอลแล้วก็คือผมเนี่ยก็แค่ลงแล้วลูกพี่ลูกน้องก็ขับออกไปครับ 딱 터미널 도착했을 때 ตอนที่ไปถึงที่เทอร์มินอลแล้ 그래 ว 너도 가만히 있어. เขาบอกอย่าเพิ่งรอแป๊บนึง 그리고 막 누나가 막 뛰어가지고 แล้วพี่สาวก็รีบวิ่งครับ 표를 2장을 딱 끊어가지고 แล้วก็ไปซื้อตั๋วมา2 ใบ 저에게 이렇게 주는데 แล้วก็ยื่นให้กับผม 그 표 2장 ตั๋ว2 ใบนั้นครับ 돈으로 하면 큰 돈은 아니지만 จริงๆถึงแม้ว่าซื้อด้วยเงินอาจจะไม่ใช่เป็นเงินที่เยอะอะไร 그때 그 장면을 내가 잊을 수가 없는 거예요. เป็นฉากที่ผมไม่สามารถจะลืมได้เลยครับ 하나님이 왜 돈을 없게 했습니까? ทำไมพระเจ้าถึงทำให้ไม่มีเงินครับ 왜 그날 내가 구정에 가는데 하나님이 돈을 왜 안 줬습니까? วันนั้นเนี่ยทั้งที่จะต้องเป็นวันที่กลับไปช่วงปีใหม่ทำไมพระเจ้าไม่ให้มีเงิน 내가 하나님을 믿는 믿음으로 발을 내딛고 집에 갈 건지 ว่าผมเนี่ยจะไปที่บ้านโดยการก้าวเท้าออกไปด้วยความเชื่อ 창피당할 걸 알고 รู้ว่าจะต้องอับอาย 안 가버릴 건지 รู้ว่าต้องอับอายแล้วไม่ไป 내가 그걸 결정을 해야 คือ 되는데 ผมต้องเลือกระหว่าง2 ทางนี้ครับ 내가 집에서 나올 때 ตอนที่ผมออกมาจากบ้าน 그래 하나님이 나를 창피하게 하면 내가 창피를 당해야지 ถ้าพระเจ้าให้ฉันต้องอับอายฉันก็จะอับอาย 창피 안 당하려고 안 가는 건 더 비겁한 거야 เพราะว่าถ้ากลัวว่าจะอับอายแล้วไม่ไปสิ่งนี้มันขี้ขลาดยิ่งกว่า 그래 가가지고 무시당해도 ไปแล้วต่อให้จะต้องถูกดูถูก 사람들이 나를 조롱해도 ต่อให้ผู้คนจะต้องมาล้อเลียน 하나님이 허락해 주셨다면 ถ้าพระเจ้าอนุญาต 가자 ก็ไปเถอะ 그러고 진짜 갔는데 แล้วผมก็ไปครับ 하나님이 나를 무시당하게 합니까? พระเจ้าทำให้ผมจะต้องถูกดูถูกไหมครับ 하나님을 의지하고 가면 ถ้าเกิดว่าพึ่งพาพระเจ้าแล้วไป 무시를 당할 것 같은데 เหมือนจะถูกดูถูกครับ 무시를 안 당하게 하나님이 해주시는 거라요. แต่ว่าพระเจ้าก็ทำให้ไม่ได้โดนดูถูกครับ 그때 2장 표를 받고 전주를 가서 ตอนนั้นที่ได้รับตั๋วมา2 ใบแล้วไปถึงชอนจู 목사님한테 인사드리고 แล้วก็ไปทักทายอาจารย์ที่นั่น 다시 이제 무창포까지 오야 되는데 แล้วจะต้องไปที่มูชังโปอีก 거기도 ครั้ง 버스를 4번 타고 이제 배를 한 번 타야 돼요. จากที่นั่นเองครับจะต้องนั่งรถบัส4 รอบแล้วก็จะต้องนั่งเรือด้วย 어떻게 또 집에까지 가나. ผมก็คิดจะกลับบ้านยังไงดี 이제 하룻밤을 자고 ก็นอนที่ชอนจู 이제 1 집에 คืน 가려고 집에 이렇게 나오는데 แล้วก็กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้าน 목사님이 흰 봉투를 하나 딱 주는데 อาจารย์ก็มายื่นซองข่าวให้ผมอันหนึ่งครับ 집에까지 오는 차비가 딱 맞는 거예요. ก็คือเป็นเงินจำนวนที่สามารถนั่งรถกลับไปถึงบ้านได้ครับ 그때 그 모습을 제가 잊어버릴 수가 없습니다. ตอนนั้นผมไม่สามารถจะลืมได้เลยครับ 하나님은 내가 어디를 가든지
ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน 내가 지금 어떤 상황에 있는지를 다 알고 พระเจ้ารู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน 내 길을 이끌어가고 있는데 แล้วกำลังจูงนำทางของเรา 나는 그때마다 염려하고 두려워하고 막 그런 적이 자주 있었습니다. ผมเนี่ยระหว่างนั้นเองก็รู้สึกกลัวแล้วก็กังวล ผมเคยเป็นแบบนี้บ่อยๆครับ 자, 제가 오늘 이렇게 왜 지금까지 이런 얘기를 했느냐면요. ทำไมวันนี้ผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 자, 여러분 잘 아는 얘기지만 เป็นเรื่องที่ทุกท่านก็รู้จักดี 뭘 설명하려고 지금까지 이 얘기를 했느냐면요. ผมอยากจะพูดเรื่องอะไรถึงได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาค 자, รับ 오늘 출애굽기 16장 วันนี้เราได้อ่านในอพยพบทที่ 15절을 한번 읽겠습니다. 16 จะขออ่านในข้อที่ 15 นะครับ เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นจึงพูดกันว่านี่อะไรหนอเพราะเขาไม่ทราบว่าเป็นสิ่งใด โมเสสจึงบอกเขาว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้พวกท่านรับประทาน 이스라엘 백성들은 애굽에서 나와가지고 ชาวอิสราเอลครับออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ 광야에 40년을 살았는데 และใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 ปี 사방을 쳐다보니까 เมื่อหันไปมองทั้ง 4 ทิศเลย 푸른 게 하나도 없어요. ไม่มีอะไรเป็นสีเขียวเลยครับ 모래밖에 안 보여요. คือหมายความว่ามองเห็นแต่ทราย 뭐 망고 나무가 보입니까? หรือว่าเห็นต้นมะม่วงไหมครับ 바나나 나무가 หรือ 보입니까? จะมีต้นกล้วย 아무것도 안 보이잖아요. ไม่เห็นอะไรเลยครับ 근데 오늘 어디서 먹고 어디서 자야 되나? แล้วแต่ว่าวันนี้เราจะต้องกินอะไรที่ไหนนอนที่ไหนยังไง 물은 어디서 길어서 먹는 거야? แล้วน้ำล่ะเราจะต้องหามากินจากไหน 사방을 쳐다봐도 우물도 없지, 뭐 과일나무도 없지, 뭐 막말로 쌀나무도 없지. คือพูดง่ายๆครับว่าพอมองไปในทิศไหนเนี่ยไม่ได้มีบ่อน้ำเลยหรือว่าไม่ได้มีต้นไม้ต้นผลไม้อะไรเลยครับ 벼, 보리, 뭐 밀 이런 뭐 곡식들이 있습니까? หรือว่ามีพวกข้าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาลีหรือว่าเป็นพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆไหมครับ 아무것도 안 보이잖아요. ไม่มีอะไรเลยครับ 그들은 어떤 생각을 했어요? พวกเขาคิดยังไงครับ 하나님이 우리를 애굽에서 건져내 가지고 이 광야에서 죽게 하는 거 아니야? พระเจ้าเอาเราออกมาจากอียิปต์เนี่ยเพื่อให้เรามาตายในถิ่นทุรกันดารหรือเปล่า 두려움이 이스라엘 백성들이 가득했어요. ในใจของชาวอิสราเอลก็มีแต่ความกลัว 저도 처음에 이렇게 구원을 받고 ตอนที่ผมได้รับการชำระบาป 구원을 받고 죄 사함을 받은 게 너무 기뻤는데 ตอนที่ได้รับการชำระบาปแล้วก็ได้รับความรอดเนี่ยก็มีความสุขมากครับ 하나님이 그래 믿음으로 사는 거야. อ๋อใช่ฉันต้องใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ 그걸 하나님이 저에게 말씀을 주셨는데 พระเจ้าให้พระคำนี้กับผม 막상 믿음으로 살려고 발을 내딛고 가려고 하니까 แต่พออยากจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อตอนที่ก้าวเท้าออกไป 주위를 쳐다보고 너무 막막해요. แต่มองไปโดยรอบข้างแล้วก็รู้สึกมันทำอะไรไม่ถูกครับ 어떤 때는 내가 언제까지 이렇게 돈 없이 살아야 되나 두려운 마음도 가질 때가 있습니다. มีตอนที่ผมก็มองครับแล้วก็รู้สึกว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ จะต้องใช้ชีวิตที่มันไม่มีเงินแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ 나도 이렇게 그만 살아야 되겠다. ฉันจะต้องเลิกใช้ชีวิตแบบนี้ได้แล้ว 이런 생각을 가질 때도 있습니다. มีตอนที่ผมมีความคิดแบบนี้ 근데 하나님이 저를 끊임없이 광야로 저를 이끌어 갈 때가 많습니다. แต่มีหลาย ๆ ครั้งที่พระเจ้าเนี่ยก็ลากผมไปในถิ่นทุรกันดารให้มันลึกเข้าไปอีกครับ 이스라엘 백성도 지금 애굽에서 나오기는 나왔는데 ชาวอิสราเอลเองก็เช่นกันครับออกมาจากอียิปต์แล้ว 그러나 지금 어디에 있습니까? แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ 광야에 있는데 อยู่ในถิ่นทุรกันดาร 하루하루 먹고 사는 게 그렇게 두렵고 염려스러웠던 거지요. แค่จะกินจะอยู่ในแต่ละวันก็เป็นสิ่งที่พวกเขากลัวแล้วก็กังวลมาก ๆ ครับ 하나님 오늘은 먹을 걸 언제 주시렵니까? วันนี้พระเจ้าจะให้ของกินเมื่อไหร่ครับ 어떻게 주시렵니까? จะให้ยังไงครับ 이렇게 그냥 우리를 굶어 죽이렵니까? หรือว่าจะให้พวกเราอดตายแบบนี้ 이런저런 막 두려움, 염려가 이스라엘 백성들이 무척 많을 때였습니다. เป็นตอนที่มีแต่ความกลัวและกังวลแบบนี้ครับ 근데 어느 날 하늘에서 메추라기가 내려왔어요. 여기 13절에 봐요. 13절. จำจะดีกว่าเยอะ 메추라기가
와서 그랬죠. แล้วก็ในเอ่อวันคั้นถึงเวลาเย็นฝูงนกคุ้มบินมาเต็มค่าย 깜짝 놀랐는 거죠. ก็ตกใจมากครับ 메추라기와 같은 만나가 진을 그 광야를 다 덮어버린 거죠. ก็คือพวกนกคุ้มเนี่ยก็ได้บินมาเต็มค่ายเลยครับ 그걸 보는 순간 ตอนที่เห็น 이스라엘 백성들이 뭐라고 그랬어요? ชาวอิสราเอลได้คิดยังไงครับ 이거 뭐야? อันนี้อะไร 다시 말하면 พูดอีกครั้งนะคะ 이거 먹어도 되는 거야? อันนี้กินได้จริงๆหรอ 이거 먹으면 안 죽는 거야? กินแล้วจะตายหรือเปล่า 처음 보는 เพ 거니까 ราะว่าเป็นสิ่งที่เขาเห็นเป็นครั้งแรกครับ 진짜 이거 먹어도 괜찮은 거야? กินอันนี้เราจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ 의심 두려움이 있었다는 거죠. คือหมายความว่ามีความกังวลแล้วก็ความกลัวครับ 그래서 이걸 만나라는 뜻인데 สิ่งนี้เนี่ยมีความหมายว่ามันคือความหมายของ 히브리 มานาค 말로는 รับ 만나인데 ตามภาษาของฮิบรูเนี่ยคือมันนา 이게 지금 번역을 해보니까 แต่พอแปลออกมาครับ 무슨 말이에요? มันคืออะไรครับ 이게 뭐냐 이 말이에요. เป็นความหมายว่านี่คืออะไร 만난 줄을 모르고 ไม่รู้ว่ามันคือมันนาครับ 먹는 건지도 모르고 ไม่รู้ว่าเป็นของกิน 이거 먹는 거야 이 말이에요. อันนี้คือเหมือนเป็นการถามว่านี่ใช่ของกินหรือเปล่า 이거 먹으면 죽는 거 아니야? กินแล้วตายหรือเปล่า 이런 의심도 있었다는 หมาย 거예요. ความว่ามีความสงสัยแบบนี้ด้วยครับ 내가 이렇게 야, 이걸 하나님이 나를 주셨는데 이거 진짜 준 거야? 안 준 거야? พระเจ้าให้กับฉันจริง ๆ หรือเปล่าหรือไม่ได้ให้ 확실한 마음에 확신이 없는 거죠. หมายความว่าในใจไม่มีความที่ชัดเจนมั่นใจครับ 만약에 여러분 눈에 누가 막 맛있는 아이스크림을 이렇게 주면 อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าในสายตาของท่านมีคนคนหนึ่งเอาไอศครีมที่อร่อยมาให้กับทุกท่าน 고마워요. เฮ้ยขอบคุณมาก 바로 받아서 먹겠지만 แล้วก็รับแล้วกินเลย 처음 보는 것을 누가 주면 แต่ถ้าเกิดว่ามีเป็นอะไรบางอย่างที่เคยเห็นเป็นครั้งแรกเอามาให้ 이거 진짜 먹어도 되는 거야? ก็จะคิดว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า 이거 쓴 거야, 단 거야? มันขมหรือว่ามันหวานยังไง 이거 매운 거야? หรือว่ามันเผ็ด 알아요, 몰라요? จะรู้ไหมครับ 몰라요. ก็ไม่รู้ 자, 그것처럼 เหมือนกันครับ 제가 오늘 서두에 얘기하는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมพูดในช่วงแรกก็คือ 믿음으로 사는 거. การที่ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อครับ 이거 진짜 좋은 거야? มันดีจริง ๆหรอ 또 다르게 얘기하면 พูดง่ายๆค่ะถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ 가난한 거. การที่ยากจน 이거 진짜 좋은 거야? เป็นเรื่องดีจริง ๆหรอ 가난을 여러분은 어떻게 말하렵니까? ทุกท่านพูดว่าความยากจนคืออะไร 가난이 나를 행복하게 해줄 거다. ความยากจนทำให้ฉันมีความสุข 그렇게 믿습니까? เชื่อแบบนี้ไหมครับ 가난이 나를 고통스럽게 만들 거다. ความยากจนเนี่ยทำให้ฉันทุกข์ทรมาน 여러분 가난을 어떻게 해석할 겁니까? ทุกท่านจะตีความคำว่าความยากจนอันนี้ยังไงครับ 또 다르게 말하면 พูดอีกอย่างก็คือ 하나님이 우리가 이 세상에 살 동안 ตลอดระยะเวลาที่เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ 무시당하는 거, การที่เราถูกดูถูก 짓밟히는 거, หรือว่าถูกเหยียบย่ 조롱받는 거. ำหรือว่าถูกล้อเลียน 이거 맛있어요? อร่อยไหมครับสิ่งนี้ 에? 조롱받고 무시당하고 짓밟히는 거. การจะถูกเหยียบย่ำถูกล้อเลียนถูกดูถูก 이거 하나님이 나에게 주시면 ถ้าพระเจ้าให้สิ่งนี้กับฉัน 기쁨으로 먹습니까? กินด้วยความยินดีไหมครับ 안 먹는 거예요. ก็ไม่กินครับ 하나님이 여러분에게 뭐 공부 잘하는 거, 예쁜 거, 인정받는 거 이런 걸 준다면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้การเรียนหนังสือเก่ง มีความสวยหรือว่าได้รับการยอมรับ 감사합니다. 감사합니다. ก็จะรู้สึกโอ๊ยขอบคุณขอบคุณ 바로 받아서 먹을 거예요. ก็จะรับแล้วก็กินทันที 여러분은 뭘 먹는 걸 좋아합니까? ทุกท่านชอบกินอะไรครับ 가난한 걸 먹는 걸 좋아합니까? ชอบกินความยากจนไหมครับ 부자를 먹는 걸 좋아합니까? หรือว่ากินความร่ำรวย 인정받는 걸 좋아합니까? ชอบกินอยากชอบที่จะได้รับการยอมรับไหมครับ 무시당하는 걸 좋아합니까? หรือว่าชอบการดูถูก 그래서 제가 오늘 이 만나를 처음 보는 이스라엘 백성들이 이것이 뭐냐? ประชากรชาวอิสราเอลครับตอนที่เห็นมันนาครั้งแรกก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันอะไร 이렇게 의심했던 것처럼 เหมือนกับที่เขาสงสัย 제가 이런 생각을 해보는 거. ผมได้ลองคิดดูครับ 무시당하는 거 이거 뭐야? การที่ฉันโดนดูถูกนี่มันอะไร
이걸 진짜 기쁨으로 먹을 수 있는 사람이 몇 명이 되겠나? จะมีสักกี่คนกันครับที่สามารถกินสิ่งนี้เข้าไปด้วยความยินดี 내가 결혼해가지고 เมื่อผมแต่งงานครับ 집도 없어요. ไม่มีบ้านด้วย 차도 ซ้ำ 없어요. ไม่มีรถ 집에 가려니까 차비도 없어요. จะกลับบ้านทั้งทีก็ไม่มีค่ารถ 하나님이 그런 걸 나에게 줬을 때 ตอนที่พระเจ้ามอบสิ่งนี้ให้กับผม 내가 기쁨으로 먹습니까? ผมกินด้วยความยินดีไหมครับ 못 먹어요. ไม่สามารถจะกินด้วยความยินดี 아, ได้ 가기 싫은 거예요. ไม่อยากจะไป 아, 고향 가면 친구들이 나를 조롱할 거 아니냐. กลับบ้านไปเดี๋ยวเพื่อนก็จะล้อเลียนอยู่ดี 아, 형님이 나를 또 짓밟을 거 พวก 아닌가. พี่ชายก็จะเหยียบย่ำฉัน 진짜 이렇게 고향에 이렇게 갔을 때 ตอนที่กลับไปที่บ้านเกิดครับ 형님이 나한테 야 오늘은 구정이니까 아버지한테 술 한 잔 따라드려. พี่ชายก็บอกว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ก็ลินเหล้าให้คุณพ่อสักแก้วหนึ่ง 아, 형님 미안합니다. ขอโทษครับพี่ 내가 다른 건 다 해드릴 수 있지만 อย่างอื่นเนี่ยผมอาจจะทำให้ได้ 아버지를 술 먹으라고는 술을 못 따라드리겠습니다. ผมไม่สามารถจะลินเหล้าให้พ่อเพื่อเป็นการบอกพ่อว่าให้พ่อกินเหล้าครับ 내가 이제 예수님 믿고 나니까 술이 죄를 짓게 하는 거라는 생각을 관념을 가지니까 เพราะว่าผมเนี่ยเชื่อพระเยซูครับการที่เรากินเหล้าเนี่ยผมมีความคิดว่ามันคือการทำบาป 그 술을 못 따라드리겠는 거라. ผมไม่สามารถจะลินเหล้าให้พ่อได้ 아니 내가 다른 건 해드릴 수 있는데 양- 술은 못 따라드리겠습니다. อย่างอื่นเนี่ยผมอาจจะทำให้ได้แต่การลินเหล้าเนี่ยผมทำให้ไม่ได้จริง 그 형수님, 엄마, 아빠, 뭐 제 안에 다 있는 데서 ๆ อย่างตรงนั้นครับมันจะมีพวกคุณพ่อคุณแม่พี่สะใภ้หรือว่าภรรยาของผมอยู่ตรงนั้นทั้งหมด 형이 내 뺨싸다기를 때리는 거예요. พี่ชายก็คือตบหน้าผมครับ 왜 형이 그렇게 나한테 할 수 있겠습니까? ทำไมพี่ชายถึงสามารถทำแบบนั้นกับผมได้ครับ 형은 고등학교밖에 안 나왔는데 จริงๆแล้วพี่ชายเนี่ยเรียนจบแค่มปลาย 생일 선물 사다 주지요. แต่ซื้อของขวัญมาให้ 용돈 주지요. ให้เงินพ่อแม่ 나는 형이 그러는 거죠. 나는 고등학교밖에 안 나와도 이렇게 부모님을 섬기는데 พี่ชายก็คิดแบบนี้ครับฉันเนี่ยจบแค่มปลายนะแต่ฉันปฏิบัติพ่อแม่ได้ขนาดนี้ 너는 대학교까지 나와가지고 เธอเรียนจบมหาลัย 부모님한테 용돈 준 적 있어? เคยให้เงินพ่อแม่สักบาทไหม 뭐 선물 사준 적 있어? หรือว่าเคยซื้อของขวัญมาให้ไหม 형님이 뭐 자기가 이제 부모님을 잘 섬긴다 이거죠. คือพี่ชายบอกว่าตัวเองเนี่ยก็คือสามารถปฏิบัติพ่อแม่ได้ดี 근데 나는 대학교까지 나왔는데 แต่ผมเนี่ยจบมหาลัย 부모님한테 용돈도 한 번 안 준다고 이제 형님이 알고 있으니까 พี่ชายก็รู้เขาว่าผมไม่เคยให้เงินพ่อแม่สักครั้งเลย 나를 이제 미워했던 거죠. ก็เลยเกลียดชังผมครับ 그 술 안 따라준다는 그걸 이제 그날 올무로 잡아가지고 나를 뺨을 때리는 거죠. ก็คือการที่ผมไม่ลินเหล้าให้กับพ่อวันนั้น พี่ชายก็เหมือนเป็นโอกาสเขาระเบิดออกมาวันนั้นครับ 어떤 때는 내가 아이 괜히 예수 믿어가지고 형님한테 이렇게 매일 뺨싸닥이나 맞고 살아야 되는 거야? ผมก็คิดว่าอันนี้ผมคือเชื่อพระเยซูมาแล้วก็ไม่ต้องมาโดนพี่ชายตบหน้าเพราะไม่ลินเหล้าเหรอ 그 하나님 계속 믿고 싶지 않아요. ไม่อยากจะเชื่อพระเจ้าต่อครับ 내가 언제까지 예수님을 믿고 살면 이런 무시를 언제까지 당해야 되나? ถ้าผมเชื่อพระเยซูแล้วใช้ชีวิตไปเนี่ยจะต้องโดนดูถูกแบบนี้อีกนานแค่ไหน 나에게 이렇게 무시를 당하고 짓밟히는 것을 하나님이 나한테 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้กับการโดนดูถูกโดนเหยียบย่ำกับผม 내가 뭐라고 그래요? ผมพูดว่าอะไรครับ 이게 뭐야? นี่มันอะไร 왜 이런 것만 줍니까? ทำไมถึงให้อะไรแบบนี้ 내가 이렇게 생각을 하는 거예요. ก็จะคิดแบบนี้ครับ 여기서 생각을 해봅시다. ลองคิดดูนะครับ 여기서 만나라는 말은 คำว่ามานา 이게 무엇이다는 이 말인데 เป็นความหมายว่านี่คืออะไร 여러분에게 가난을 하나님이 줬다 해봐요. ถ้าพระเจ้าให้ความยากจนกับทุกท่าน 여러분은 기쁨으로 먹습니까? ทุกท่านสามารถกินด้วยความยินดีไหม 못 ครับ 먹을 때 ตอนที่กินไม่ได้ 우리는 왜 이런 것만 줍니까? เราก็จะถามว่าทำไมให้แต่อะไรแบบนี้ 이게 뭡니까? นี่มันอะไร 원망스러운 마음을 가지고 있을 때 그런 생각이 끌려가는 거예요. ตอนที่มีใจที่มันมีแต่คำบ่นไม่พอใจก็จะถูกลากไปโดยความคิดนั้นครับ 내가 예수님 안에 들어와서 ตอนที่ผมเข้ามาในพระเยซู 하나님이 나에게 좋은 것만 주는 게 아니고 พระเจ้าไม่ได้ให้แต่สิ่งที่ดี 어떤 때는 주위 사람들한테 손가락질도 당하고 무시도 당하게 하고 อย่างบางครั้งเนี่ยก็จะถูกคนรอบข้างดูถูกหรือว่าถูกชี้หน้าด่าด้วย 가난해가지고 막 고통스러워할 때도 있는 거예요. แล้วก็มีตอนที่ยากจนแล้วก็ทุกข์ทรมานครับ 돈이 없어가지고 어쩔 줄을 모를 때도 있는 거예요. มีตอนที่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง 그런 걸 하나님이 주셨을 때 ตอนที่พระเจ้ามอบสิ่งเหล่านี้มาให้ 내가 기쁨으로 먹습니까?
ผมกินด้วยความยินดีไหมครับ 이게 뭐예요? 언제까지 이렇게 살아야 됩니까? นี่มันอะไรต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกถึงนานแค่ไหน 이렇게 말을 할 때가 있는 거예요. มีตอนที่ผมพูดคำเหล่านี้ออกมาครับ 왜 그럽니까? ทำไมครับ 왜 그런 원망이나 의심이 내 마음속에 남아 있을까요? ทำไมถึงได้มีแต่คำบ่นและความสงสัยเหล่านี้เหลืออยู่ในใจของผมครับ 어떤 사람이 원망할까요? คนแบบไหนครับที่จะมีคำบ่น 아직도 내 능력이 있다고 생각하는 사람. คนที่ยังเชื่อว่ายังมีความสามารถอยู่ 하나님 안 도와도 내가 이 세상을 먹고 살 수 있는 능력이 있다고 생각하는 사람들은 สำหรับคนที่คิดว่าต่อให้ไม่ต้องเชื่อพระเจ้าแล้ว แต่ฉันก็ยังมีความสามารถอยู่ 원망을 하겠죠. ก็จะมีคำบ่น 그러나 하나님이 안 주시면 굶어 죽어도 할 수 없다. ถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่ให้เนี่ยฉันก็ต่อให้ต้องอดตายก็ไม่สามารถจะพูดอะไรไม่สามารถ 그런 จะทำอะไรได้ 상태에 있는 사람들은 สำหรับคนที่อยู่ในสภาพนั้นครับ 하나님을 원망할 수 없습니다. จะไม่สามารถมีคำบ่นกับพระเจ้า 왜 ได้ 하나님이 나를 낮추셨을까? ทำไมพระเจ้าถึงได้ถ่อมใจ 왜 ของผม 광야길을 걷게 했을까? ทำไมถึงให้เดินในถิ่นทุรกันดาร 왜 그랬다고요? ทำไมครับ 자, 신명기 8장 뭐라고 그랬습니까? ในเฉลยธรรมบัญญัติข้อที่8บทที่8ได้พูดไว้ว่าอะไรครับ 신명기 8장 읽겠습니다. จะขออ่านในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่8นะครับ 3절 ในข้อที่3พระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจ และปล่อยให้ท่านหิว และเลี้ยงท่านด้วยมานา ซึ่งท่านเองหรือปู่ย่าตายายของท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หามิได้ แต่มนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ ด้วยทุกสิ่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ 자, 여러분 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 하나님은 왜 우리에게 가난을 주셨을까요? พระเจ้าทำไมถึงให้ความยากจนกับพวกเรา 믿음으로 사는 걸 가르쳐 주려고. เพื่อจะสอนการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อครับ 근데 이거 배우고 싶습니까? แต่เราอยากจะเรียนไหมครับ 사람들이 이거 배우고 싶지 않아요. มนุษย์เราก็ไม่อยากจะเรียนสิ่งนี้ 왜 우리가 사람들한테 짓밟히고 무시당하고 조롱을 받은 걸 하나님이 했습니까? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตให้มีการดูถูกเหยียบย่ำการล้อเลียนเกิดขึ้นครับ 믿음으로 사는 걸 가르쳐 주려고. อยากจะสอนการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ 똑으로만 사는 거 아니야. ไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงอาหารอย่างเดียว 말씀으로 사는 거야. ใช้ชีวิตด้วยพระค 이게 무슨 말이에요? ำหมายความว่ายังไง 이 ครับ 세상은 บนโลกใบนี้ 돈으로만 사는 거 아니야. ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยเงินเพียงอย่างเดียว 믿음으로 사는 거야. ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ 하나님은 이걸 우리에게 가르쳐 주고 싶은데 พระเจ้าอยากจะสอนสิ่งนี้ให้กับเรา 문제는 แต่ปัญหาก็คือ 이걸 배웠습니까? พวกเราได้เรียนรู้ไหมครับ 수없이 가르쳐도 ถึงแม้จะสอนมามากนับครั้งไม่ถ้วน 안 배우는 사람이 있어요. มีคนที่ไม่เรียนรู้ครับ 여러분은 지금도 어떤 고정관념이 있느냐면 อย่างตอนนี้เองทุกคนก็มีความคิดยึดติดบางอย่างครับ 돈 있어야 행복하지 이걸 믿으니까 เพราะเชื่อว่าต้องมีเงินถึงจะมีความสุข 돈 없는 거에 대해서는 원망만 하는 거라. ทำให้เวลาที่เราไม่มีเงินมีแต่คำบ่นครับ 그러나 진짜 믿음을 배우려면 แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้ความเชื่อ 돈 없는 상태에서 ในสภาพที่เราไม่มีเงิน 하나님이 어떻게 믿음을 가르쳐 주는 걸 배운 사람들. และสำหรับคนที่เรียนว่าพระเจ้าเนี่ยจะให้ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อยังไง 자, 쉽게 얘기하면 พูดอีกครั้งนะคะ 부자가 되면 ถ้าเราเป็นคนร่ำรวย 돈을 믿고 삽니다. ก็จะเชื่อแค่ในเงินแล้วใช้ชีวิต 똑똑한 사람들은 คนที่ฉลาดครับ 자기를 믿고 삽니다. จะเชื่อเพียงแค่ตัวเอง 그러나 하나님은 우리를 왜 가난하게 했습니까? แต่ว่าพระเจ้าทำให้เรายากจนเพราะอะไรค 왜 รับ 우리를 멍청하게 만들었습니까? ทำให้เราโง่เขลาค 왜 รับ 연약하게 만들었습니까? ทำให้เราอ่อนแอทำไมครับ 믿음으로 사는 걸 가르쳐 주고 싶은 거예요. อยากจะสอนการใช้ชีวิตด้วยความเชื่อครับ 근데 이 믿음을 배우려고 하냐는 말입니다. แต่ก็คือพระเจ้าเนี่ยอยาก 이런 믿음을 배우려는 마음이 있습니까? แต่ว่าทุกท่านมีจิตใจที่อยากจะเรียนรู้ความเชื่อนี้ไหมครับ 배우려는 마음이 없어요. ไม่มีใจที่อยากจะเรียนรู้ด้วยความเชื่อครับ 여기 지금 한국에서 이제 니어스토리를 가르쳐 주려고 준비하려고 송치수 목사님 오셨는데
อย่างตอนนี้เนี่ยมีอาจารย์ซงจีซูจากประเทศเกาหลีใต้มาเพื่อที่จะมาทำเรื่อง Real Story True Story ให้กับพวกเราครับมาสอน 네, 링컨 학생들을 연극을 가르치고 연극을 지금 있는데 ก็กำลังสอนการเล่นละครเวทีกับนักเรียนลิงคอล์นอยู่ครับ 어제 그런 연기를 한번 시켜봤대요. เขาบอกว่าเมื่อวานก็ได้ลองสอนให้เขาได้เล่นละครแบบนี้ครับ 울어 บอกให้ร้องไห้ 슬프게 울어. ร้องไห้แบบเศร้า 그래 넌 남학생한테 그걸 가르치는데 ไปสอนนักเรียนชายครับ 남학생이 뭐라고 하는 줄 알아요? นักเรียนชายพูดว่ายังไงรู้ไหมครับ 남자는 울으면 안 돼요. ลูกผู้ชายไม่ร้องไห้กัน 내가 왜 우는 거 연기를 해야 돼요? ทำไมผมต้องแสดงละครร้องไห้ครับ 그 뭐예요? 주위 사람들이 남자는 울으면 안 된다는 걸 가르쳤겠죠. เพราะว่าคนรอบข้างก็อาจจะคงสอนมาครับว่าลูกผู้ชายต้องไม่ร้องไห้ 슬퍼도 울지 마. ถึงแม้จะเศร้าก็อย่าร้องไห้ 누구한테 무시당해도 울지 마. ต่อให้ใครดูถูกก็อย่าร้องไห้ 그걸 배워가지고 พอเรียนรู้สิ่งนี้ 우는 걸 못한다는 거죠. ก็เลยไม่สามารถที่จะร้องไห้ได้ 진짜 남자는 아내한테 울면서 여보 내가 진짜 어려워 눈물을 펑펑 흘리면서 아내한테 한번 울어봐야 진짜 남편이 될 수 있다고. จริงๆแล้วอย่างถ้าเป็นผู้ชายครับก็ตอนที่มันยากลำบากก็จะต้องสามารถร้องไห้ไปหาภรรยาได้ว่าฉันยากลำบาก คนแบบนี้คือเป็นสามีที่แท้จริงครับ 근데 진짜 남자들이 แต่พวกผู้ชาย 아내한테 가가지고 ไปหาภรรยา 펑펑 울면서 여보 แล้วก็ร้องไห้ไป 나를 좀 도와줘. ช่วยฉันด้วย 이렇게 우는 사람 있어요? จะมีใครไปร้องไห้แบบนั้นไหมครับ 에? มีไหมครับ 내가 그렇게 울 바에야 내가 이혼해버리고 안 살겠다. ถ้าจะต้องไปร้องไห้แบบนั้นฉันหย่าดีกว่า 이런 사람이 많아요. ก็จะมีคนที่คิดแบบนี้เยอะครับ 진짜 그렇게 한번 울어보면 ถ้าเกิดว่าเคยร้องไห้ 아내의 사랑을 받을 수 있을 텐데. ก็คงจะได้รับความรักจากภรรยา 아내들도 그래요. พวกภรรยาเองก็เช่นกัน 진짜 남편의 무릎 앞에서 펑펑 우는 적이 있습니까? เคยไปร้องไห้อยู่ตรงคุกเข่าลงร้องไห้อยู่กับสามีไหมครับ 그렇게 진짜 울으면 ถ้าเกิดว่าร้องไห้แบบนั้น 남편에게 사랑을 받을 수 있어요. ก็คงได้รับความรักจากสามี 근데 고집만 부려가지고 แต่ว่าก็มีแต่ความดื้อ 울지를 않죠. ก็ไม่ร้องไห้ครับ 그러니까 남편의 사랑을 못 받아요. ก็เลยไม่ได้รับความรักจากสามี 제가 이제 그 얘기를 오늘 아침에 잠깐 들었는데 เมื่อเช้าผมได้ยินเรื่องนี้ครับ 가만히 생각해 보니까 ผมก็ลองคิดดู 내가 목사님한테 자주 울었는 거라. ผมก็ร้องไห้กับอาจารย์บ่อยๆครับ 지금도 2000 몇 년도입니까? 네. 나는 머리가 없어. ตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วครับปี 2000 อะไร 2008년도에요? 왜 몇 년도에요? ไม่แน่ใจจะปี 2008 หรือเปล่า 깨집사님 기억해요? จิบสนิมเก๋จำได้ไหมครับ 그랜드 피아노 빌리라 해가지고 근데 그날 안 빌려와가지고 ที่เราจะไปขอเช่าแกรนเปียโนมาแล้วเราไม่ได้เช่ามา 그라시아스가 왔는데 วงประสานเสียงกราเชียสมาแล้วครับ 그라시아스가 쫄라 대학교를 갔는데 วงประสานเสียงกราเชียสไปที่มหาวิทยาลัยจุฬา 그랜드 피아노가 쫄라 대학교에 와 있을 줄 알았는데 นึกว่าจะมีแกรนเปียโนไปอยู่ที่นั่นแล้ว 안 왔어요. แต่ว่าเปียโนก็ไม่ได้ไปถึงที่นั่น 그 회사한테 렌트하는 거기 회사한테 전화하니까 เมื่อโทรไปหาบริษัทที่เราจะไปเช่า 내일 행사가 아니에요. งานไม่ใช่จัดพรุ่งนี้หรอกครับ 그때 하늘이 무너지는 것 같은 ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันฟ้าถล่มดินทลาย 그 일 때문에요. 목사님한테 얼마나 혼났는지요. วันนั้นเนี่ยผมก็คือถูกอาจารย์ดุมาก 이 눈물이 너무 많이 흘러가지고 ๆ ผมก็คือน้ำตาไหลพรากไม่หยุด 콧물하고 눈물하고 섞여가지고 ก็คือทั้งน้ำมูกน้ำตาผสมกันไปหมดเลย 막 진짜 하늘이 무너지는 것 같아요. เป็นวันที่เหมือนฟ้ามันถล่มลงมาเลยครับ 목사님 앞 그렇게 한번 울은 적이 또 있고요. ผมก็มีเคยร้องไห้กับต่อหน้าอาจารย์แบบนี้ 필리핀 세계대회 때 2013년도니까 แล้วตอนปี 2013 ตอนที่ไปจัดงานWorld Camp ที่ฟิลิปปินส์ 세계대회 막 그때 필리핀 남목사님이 막 한 10,000명 참석한다고 막 광고를 얼마나 하고 ตอนนั้นก็อาจารย์นำที่นั่นก็ได้ประกาศว่าในงาน World Camp ที่นั่นจะมีคนเข้าร่วมเป็นหมื่นคน 큰 장소를 빌렸는데 ก็จะไปเช่าสถานที่ที่มันใหญ่โตมากครับ
행사 당일날 แต่ว่าวันที่จัดงาน 한 사람들이 200명, 300명밖에 안 왔는 거예요. คือคนมาประมาณ 200-300 คนครับ 그래 행사가 끝나고 แต่พองานจบ 호텔에 딱 갔어요. ตอนที่กลับไปที่โรงแรมครับ 이제 목사 선교사님 동남아 선교사님들 한국에 오신 목사님들 ก็จะมีพวกมิชชันนารีแถวเอเชียอาคเนย์แล้วก็อาจารย์ที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ 목사님 앞에 이렇게 다 모였는데 ก็จะมารวมตัวกันกับอาจารย์ครับ 갑자기 목사님이 저를 보면서 อาจารย์พักก็คือหันมาหาผม 너 네가 왜 IFT를 입고 있어? ทำไมแกถึงใส่เสื้อ IVF อยู่ IFT 벗어. ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้ 너는 선교사 자격이 없어. เธอไม่มีความสามารถจะเป็นมิชชันนารีด้วยซ้ำ 내가 속으로 어떻게 생각했어? ผมคิดยังไงครับ 목사님이 지금 여기가 태국인 줄 아나? หรือว่าอาจารย์เข้าใจผิดว่าที่นี่คือประเทศไทย 여기 필리핀인데 ที่นี่ฟิลิปปินส์ 왜 나한테 뭐라고 하지? ทำไมมาว่าอะไรผม 아유 지금 남목사님을 뭐라고 해야 될 จริ 텐데. งๆน่าจะต้องว่าอาจารย์นำหรือเปล่า 근데 왜 나한테 옷을 벗으라고 그래? ทำไมมาบอกให้ผมถอดเสื้อ 아유 남목사님 옷을 벗으라고 해야 맞는데 จริงๆจะให้ถูกต้องบอกอาจารย์นำให้ 왜 ถอดเสื้อ 나를 옷을 벗으라고 하지? มาบอกให้ผมถอดเสื้อทำไม 그날 진짜 많이 혼났어요. ผมก็โดนดุมากเลยครับวันนั้น 펑펑 울었어요. ผมก็ร้องไห้ 하여튼 막 진짜 이 콧물이 흘러가지고 눈물하고 범벅이 돼가지고 กลายเป็นว่าน้ำมูกกับน้ำตามันผสมกันไปหมดเลยครับ 진짜 어떤 일을 하다가 보면 เวลาที่เราทำงานอะไรบางอย่าง 하나님이 억울하게 막 눈물을 흘릴 때도 있게 하는 거라. มันก็จะมีตอนที่เราจะร้องไห้ต่อหน้าพระเจ้าทำให้เราร้องไห้โดยทั้งที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรม 그런 일을 좀 안 당하고 세상을 살았으면 좋겠는데 อยากจะใช้ชีวิตโดยไม่เจอเรื่องแบบนี้ 왜 이런 일이 이렇게 일어나나. แต่ทำไมพระเจ้าทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ 그래서 제가 오늘 그걸 이제 생각하면서 ผมวันนี้ก็ได้คิดเรื่องนี้ครับ 눈물을 먹고 산 사람 สำหรับคนที่ใช้ชีวิตในการกินน้ำตาเหล่านี้เข้าไป 마음이 낮아집니다. คนคนนั้นจิตใจของเขาก็จะถ่อมลงครับ 반대로 ในทางกลับกัน 칭찬을 먹고 사는 사람 แต่สำหรับคนที่กินคำชมเข้าไป 교만이 자랍니다. มีแต่ความเย่อหยิ่งที่จะเติบโตครับ 뭐가 맛이 있겠습니까? อะไรครับที่จะอร่อย 눈물을 먹고 사는 거 การที่เราจะกินน้ำตาเข้าไป 맛있어요? จะอร่อยไหมครับ 써요. ก็จะขมครับ 반대로 ในทางกลับกัน 칭찬을 받고 자라는 거 การที่เราได้รับคำชมและใช้ชีวิต 맛있어요. 달아요. ก็จะหวานอร่อยครับ 부자가 되는 거 การที่เราเป็นคนร่ำรวย 공부를 잘해가지고 เรารียนหนังสือเก่ง 인정받는 거 ได้รับการยอมรับ 진짜 맛있어요. ก็จะอร่อยมาก 달아요. ก็จะหวานครับ 반대로 ในทางกลับกัน 대학에 떨어졌다. การเราสอบไม่ติดมหาลัย 뭔 일을 잘못해가지고 หรือว่ามีเรื่องอะไรผิดพลาด 막 혼난다. แล้วก็ถูกตำหนิ 그래가지고 막 창피해가지고 แล้วก็รู้สึกอาย 얼굴을 못 들겠는 거예요. ไม่สามารถจะเงยหน้าขึ้นมาได้ 어떤 때는 왜 하나님이 이런 일을 허락하는지 나도 모를 때가 있는 거예요. มันมีตอนที่เราไม่รู้ค่ะว่าพระเจ้าทำไมถึงอนุญาตสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น 하나님이 그런 걸 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้ามอบสิ่งนี้ให้ 이게 뭐야? นี่มันอะไร 이거 너무 쓰잖아요. นี่มันขม 이거 먹기 싫어요. ไม่อยากจะกิน 막 짜증을 내면서 뭐 어린 양을 하는 거죠. ก็คือจะโวยวายแล้วก็จะร้องแล้วก็ไม่อยากแล้วก็ดื้อดึงครับ 그게 그때 당시는 옳은 것 같았는데 ในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 시간이 지나고 보니까 เมื่อเวลาผ่านไปครับ 이게 참 어리석은 말이었구나. นี่มันเป็นคำพูดที่โง่เขลามาก 어리석은 변명을 하고 ๆ ได้แก้ตัวอย่างโง่เขลา 진짜 교만한 마음을 가지고 있었을 때 그런 생각 속에 이끌려갔구나. ตอนที่มีใจที่เย่อหยิ่งเนี่ยก็จะถูกลากไปโดยความคิดนั้น 하나님이 나에게 쓴 걸 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้ของขมกับเรา 쓴 걸 기쁨으로 먹을 줄 알아야 되는데 จะต้องรู้จักกินของขมนั้นด้วยความยินดี 내가 그걸 못 먹는 거예요. แต่ว่าผมไม่สามารถจะกินได้ครับ 하나님이 나에게 가난을 주면 ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้ความยากจน 지금 봤을 때 쓰니까 ตอนที่มองเลยตอนนี้รู้สึกว่ามันขม 먹기 싫어서 ก็จะไม่อยากกิน 내뱉어버리는 거라. ก็จะถุยออก 그렇게 계속 내뱉고 살 것이냐. จะใช้ชีวิตแค่ถุยออกแบบนี้เหรอครับ
이거 쓰지만 ถึงแม้ว่าจะขม 삼키자. แต่กลืนเข้าไปดีกว่า 그러면 이게 내게 약이 되고 살이 되고 좋은 것이 될 때가 있을 거야. จะมีตอนที่มันกลายเป็นยากลายเป็นเนื้อขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ 내가 더 건강해질 거야. ฉันก็จะแข็งแรงยิ่ 내 งขึ้น 마음이 강해질 거야. จิตใจของเราก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น 내가 오늘 왜 이런 말을 합니까? ทำไมวันนี้ผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 내가 어렸을 때부터 ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก 가난하게 태어났습니다. ผมได้เกิดมาอย่างยากจน 고등학교 시험을 봐가지고 대학교 시험 봤을 때 อย่างตอนที่จบม.ปลายแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัย 대학교를 떨어져가지고 ผมก็สอบไม่ผ่านครับ 펑펑 운 적이 있는 거예요. แล้วผมก็ร้องไห้ 나는 왜 다른 사람만큼 공부를 못해가지고 ทำไมผมเนี่ยไม่เรียนหนังสือให้มันเก่งเหมือนคนอื่น 합격을 못하나? แล้วไม่สามารถจะเข้าไปในมหาลัยได้ 나는 다른 사람만큼 말을 좀 잘 못해가지고 ผมไม่ได้พูดเก่งเหมือนคนอื่นครับ 무슨 일 있으면 어떻게 변명도 잘 못하는 거라. อย่างเวลามีเรื่องอะไรก็ไม่สามารถจะแก้ตัวอะไรได้เก่งค 다른 รับ 사람들은 말 잘해가지고 막 변명해가지고 그거 빨리빨리 그것을 벗어나는데 อย่างบางคนเนี่ยพูดเก่งครับเขาก็สามารถแก้ตัวได้อย่างว่องไวแล้วก็จะออกจากสถานการณ์เหล่านั้นได้ 내가 이걸 설명도 잘 못하는 거예요. แต่ผมเป็นคนที่อธิบายอะไรไม่ได้ชัดเจน 그래 막 억울하게 막 그런 일을 많이 이제 당하다가 보니까 แล้วเมื่อเจอกับเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมเหล่านี้หลาย ๆ ครั้ง 나는 세월이 이제 그때 당시는 그런 것들이 나에게 안 좋은 걸로만 생각했습니다. ตอนนั้นผมก็คิดแค่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับผม 근데 이제 세월이 이렇게 지나고 보니까 เมื่อเวลาผ่านไปครับ 내가 가난하게 태어난 거, การที่ผมเกิดมายากจน 대학교 많이 떨어진 거, การที่ผมสอบไม่ผ่านเข้ามหาลัย 사역을 해도 다른 사람보다도 못했던 거, หรือว่าจะมาเผยแพร่ในโบสถ์ก็ไม่สามารถจะทำได้เหมือนคน 뭐 อื่น 설교를 해도 다른 사람만큼 유창하게 못해요. หรือว่าสอนพระคำก็ไม่ได้สอนเก่งเหมือนคนอื่น 내가 뭘 잘하는 게 있나? มีอะไรที่ฉันเก่งหรอ 근데 그 눈물을 많이 먹고 자랐는데 ก็คือได้กินน้ำตาเหล่านี้มากมายแล้วก็ได้เติบโต 그것이 나를 믿음으로 키워줬는 거예요. สิ่งนี้ได้ทำสร้างความเชื่อให้กับผมครับ 내가 만약에 다른 사람처럼 모든 일을 다 잘했다면 ถ้าเกิดว่าผมสามารถทำทุกเรื่องได้เก่งเหมือนคนอื่น 내가 지금까지 교회에 있었겠나? ฉันจะอยู่ถึงโบสถ์อยู่ถึงตอนนี้ไหม 야, 내가 다른 사람만큼 뭘 잘 못했던 그런 것들 การที่ผมไม่ได้เก่งเท่ากับคนอื่น 그것이 내 마음을 낮춰가지고 สิ่งนี้ก็ทำให้ใจของผมถ่อมลง 나를 믿는 마음을 다 무너뜨려 주었구나. แล้วก็ทำทลายจิตใจที่ผมเชื่อในตัวเอง 내가 다른 사람보다 모든 걸 잘했으면 ถ้าผมเก่งทุกอย่างเหมือนคนอื่น 나를 믿는 마음이 커져가 버리는 거라. ใจที่เชื่อในตัวเองก็คงจะใหญ่โตครับ 그러면 쉽게 교만해지고 แล้วก็จะเย่อหยิ่งง่าย 교만한 사람들 마음속에는 하나님을 너무 쉽게 잊어버리고 무시하고 짓밟고 사는 거라. ๆ จิตใจของคนที่เย่อหยิ่งครับก็จะลืมพระเจ้าไปง่ายๆ แล้วก็เหยียบย่ำพระเจ้าง่ายๆ 야, ครับ 내가 좀 다른 사람보다도 뭘 제대로 못해가지고 เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเก่งเหมือนคนอื่น 짓밟힌 그것이 การที่ถูกเหยียบย่ 내 마음을 무너뜨려 주었구나. ำทำลายจิตใจของผมลงครับ 나를 믿는 마음을 하나님이 제거해 주셨구나. พระเจ้าได้เอาจิตใจที่เชื่อในตัวเองของผมออกไป 내가 모든 사람보다 모든 일을 다 잘했으면 ถ้าเกิดว่าผมทำทุกเรื่องแล้วก็เก่งเหมือนกับคนอื่น 나를 믿는 마음이 너무 커져가지고 จิตใจที่เชื่อในตัวเองก็คงจะใหญ่โตขึ้น 내가 이제 주위 사람을 다 무시하고 ผมก็คงจะดูถูกคนรอบข้าง 하나님을 무시하고 แล้วก็จะดูถูกพระเจ้า 세상을 나를 믿는 믿음으로 살면 แล้วถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตด้วยความเชื่อในตัวเอง 쉽게 타락하는 거야. ก็คงจะเสื่อมทรามง่ายๆครับ 깊은 어둠 속에 빨리 빠져들어가는 거라. ก็คงจะจมไปสู่ความมืดมิดที่ลึกเหล่านี้ 어떤 ง่าย 사람들이 범죄를 쉽게 하냐면 ๆ อย่างคนแบบไหนครับที่จะทำความบาปง่าย 교만한 사람들, ๆ คนที่เย่อหยิ่ง 모든 걸 자신만만한 사람들. คนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ 그런 มั่นใจ 사람들은 범죄를 쉽게 해요. คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะทำความผิดง่ายๆครับ 근데 진짜 막 모든 일을 잘 못하는 사람들은 แต่สำหรับคนที่ทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่าง 범죄하기도 어려워요. จะทำบาปก็ยากครับ 자기가 마음이 너무 약하고 두렵기 때문에 พอรู้ว่าตัวเองใจมันอ่อนแอแล้วก็รู้สึกกลัว 정리하겠습니다. จะขอพูดอีกครั้งนะครับ 왜 가나를 주셨습니까?
ทำไมพระเจ้าให้ความยากจนกับ 왜 เรา 무시를 당하는 일을 우리에게 주었습니까? ทำไมถึงให้เรื่องที่เราจะต้องถูกดูถูก 믿음을 가르쳐 주고 싶은 거예요. เพราะว่าอยากที่จะสอนความเชื่อครับ 자, 여러분 노트에다 진짜 적어 놓으십시오. เขียนลงไปในโน้ตของทุกคนนะครับ 눈물을 먹고 사는 사람들은 สำหรับคนที่กินน้ำตาแล้วได้ใช้ชีวิต 마음이 낮아집니다. จิตใจของเขาก็จะถ่อมลง 그 사람은 믿음을 배울 수 있습니다. คนนั้นจะได้เรียนรู้ความเชื่อ 반대로 ในทางกลับกัน 모든 일을 잘하는 사람, สำหรับคนที่เก่งในทุกๆเรื่อง 그 사람은 교만한 마음을 먹고 삽니다. คนนั้นเนี่ยจะกินแค่เพียงความเย่อหยิ่งครับ 그 사람은 쉽게 타락합니다. คนนั้นเนี่ยก็จะเสื่อมทรามง่าย 그래서 제가 세월이 지났을 때 ๆ เมื่อตอนที่เวลาผ่านไป 눈물을 먹는 거 การที่ต้องกินน้ำตา 쓴 것 같은데 เหมือนว่ามันจะขม 진짜 답니다. แต่จริงๆแล้วมันหวานครับ 자, 오늘 제가 더 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมในวันนี้ครับ 자, 다시 출애굽기 16장으로 가세요. จะขอกลับมาที่อพยพบทที่ 16 ครับ 31절. ในข้อที่ 31 เหล่าวงวานของอิสราเอลเรียกชื่ออาหารนั้นว่ามานา เป็นเม็ดขาวเหมือนเมล็ดผักชี มีรสเหมือนขนมแผ่นผสมน้ำผึ้ง 나중에 이스라엘 백성들이 만나가 얼마나 단지를 알게 됐어요. ในตอนหลังครับชาวอิสราเอลก็ได้รู้ว่ามันนาเนี่ยมันหวานขนาดไหน 꿀처럼 맛있는 걸 알게 됐어요. ได้รู้ว่ามันอร่อยเหมือนน้ำผึ้ง 처음에는 만나를 봤을 때 ตอนที่เห็นมานาครั้งแรกค 이거 รับ 먹으면 죽는 거 아니야? นี่กินแล้วมันจะ 이거 ตายหรือเปล่า 뭐야? นี่มันอะไร 의심으로 가득 차 있었단 말이죠. มีแต่ความสงสัยเต็มอยู่ในใจครับ 근데 세월이 지나가지고 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 만나를 자주 먹다가 เมื่อ 보니까 กินมานาเรื่อย 이것만큼 맛있는 게 없는 거예요. ๆไม่มีอะไรที่อร่อยเท่านี้อีกแล้ว 이것만큼 단 것이 없는 거예요. ไม่มีอะไรที่หวานเท่านี้แล้ว 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 처음 가난을 먹었을 때 ตอนที่ผมกินความยากจนครั้งแรก 써서 먹기 싫은 거예요. เพราะว่ามันขมก็ไม่อยากจะ 이거 กิน 뭐야? นี่มันอะไร 나한테 왜 이것만 주는 거야? ทำไมถึงให้แค่สิ่งเหล่านี้กับผม 근데 계속 먹다가 แต่ 보니까 พอกินไปเรื่อยๆครับ 가난도 먹고 กินความยากจน 무시하는 것도 먹고 กินการดูถูก 짓밟히는 것도 먹고 กินที่เราถูกเหยียบย่ 계속 ำพอ 먹으니까 กินเข้าไปเรื่อย 이게 너무 맛있는 거예요. ๆ ก็อร่อยมากๆครับ 아직 많은 사람들이 그 맛을 못 보는 거예요. คนมากมายยังไม่เคยรับรสสิ่งนี้ 가난은 쓰다는 것밖에 맛을 못 본 거예요. ได้รับรสชาติแค่ว่าความยากจนเนี่ยมันขม 무시당하는 거 การโดนดูถูก 그거 나쁜 것으로만 생각하는 거예요. คิดแค่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี 짓밟히는 거 그거 진짜 나를 고통스럽게 한다고만 생각하는 거예요. แล้วก็การโดนเหยียบย่ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันทุกข์ทรมานคิดอยู่แค่นี้ครับ 근데 계속 먹어봐요. แต่ถ้าลองกินไปเรื่อย 진짜 맛있습니다. ๆเป็นอาหารที่อร่อยครับ 나는 아침마다 뭘 먹는 줄 알아요. ตอนเช้าทุกวันรู้ไหมคะว่าผมกินอะไร 고구마를 먹어요. ผมจะกิ 아니 น 감자 ผมจะกินมันฝรั่งครับ 맛없어요. มันก็จะไม่อร่อย 사람들 감자 주면 แต่ถ้าให้มันฝรั่งกับทุกคน 안 먹어요. ทุกคนก็จะไม่กินครับ 맛없어요. เพราะมันไม่อร่อย 근데 계속 먹다가 แต่ 보면 ถ้ากินไปเรื่อย 진짜 맛있을 때가 있어. ๆ จะมีตอนที่มันอร่อยครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 무시당하는 거 การโดนดูถูก 맛없어요. มันไม่อร่อยหรอกครับ 근데 계속 먹어봐요. แต่ถ้ากินไปเรื่อย 근데 거기서 진짜 맛있을 때가 있어요. ๆ จะมีตอนที่มันอร่อยครับ 커피 먹으면 사실은 써요. จริงๆ แล้วเวลาเราดื่มกาแฟมันขมนะครับ 뭐 설탕을 타고 뭐 프림을 타서 좀 맛있는 것 같지만 เวลาถ้าเกิดว่าเราใส่ครีมเข้าไปหรือว่าใส่น้ำตาลเนี่ยมันอร่อย 커피 진짜 맛은 써요. จริงๆ แล้วกาแฟเนี่ยมันขมครับ 근데 그 쓴 것을 계속 먹다가 보면 แต่ถ้าเกิดว่ากินของขมเหล่านี้เรื่อย 진짜 맛을 느낄 때가 있는 거예요. ๆ จะมีตอนที่เรารู้สึกถึงรสชาติของมัน 그런 맛은 느끼는데 ก็จะรู้สึกถึงสัมผัสรสชาตินั้น 제가 오늘 얘기하는 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมพูดในวันนี้ก็คือ 가난한 거, ความยากจน 무시당하는 거, การโดนดูถูก 짓밟히는 거 การถูกเหยียบย่ 그게 답니까? ำมันหวานเหรอครับ 많은 사람들이 쓰다고 말해요. คนมากมายก็จะพูดว่ามันขมครับ 그래서 이게 뭐야? แล้วก็จะถามว่านี่คืออะไร 이 가난을 나한테 왜 준 거야? ทำไมถึงให้ความยากจนกับผม 이렇게 원망만 하는데 ก็จะมีแต่คำบ่นครับ 계속 먹어봐요. แต่ลองกินดูเรื่อย
진짜 맛있을 때가 있다는 거예요. จะมีตอนที่มันอร่อยครับ 이 31절에 바로 그런 거예요. ในข้อที่ 31 นี้ได้พูดถึงเรื่องนี้ 15절하고 ในข้อที่ 31절하고 15 กับข้อที่ 무슨 차이가 있습니까? 31 มีความแตกต่างว่าอะไรครับ 15절의 사람은 คนที่อยู่ในข้อที่ 아직도 만나를 잘 먹어보지 못한 사람. 15 เป็นคนที่ยังไม่ค่อยได้ลองกินว่ามานาคืออะไร 근데 31절은 แต่ว่าในข้อ 31 계속 먹어보니까 พอกินไปเรื่อย 아, 이것은 꿀보다도 더 ๆ 맛있구나. สิ่งนี้นี่อร่อยยิ่งกว่าน้ำผึ้งซะอีก 이걸 느낄 때가 있는 거예요. มีตอนที่จะรู้สึกแบบนั้นครับ 제가 이렇게 오해 살다가 보니까 พอผมใช้ชีวิตมาเรื่อย 아, 무시당하는 거, 짓밟히는 거 ๆการโดนดูถูกโดนเหยียบย่ 진짜 쓴 거예요. ำมันเป็นเรื่องที่ขมครับ 목사님 앞에 눈물을 흘리는 거 การที่จะต้องไปร้องไห้ต่อหน้า 그거 อาจารย์ 진짜 싫은 거예요. เป็นเรื่องที่ไม่ชอบเลยค 목사님 รับ 앞에 인정받고 높임 받고 싶지. อยากจะได้รับการยอมรับการยกให้สูงจากอาจาร 눈물을 ย์ 흘리고 싶지 않아요. ไม่อยากจะไปร้องไห้ต่อหน้าเขา 근데 그걸 많이 흘리다가 แต่ 보면 เมื่อร้องไห้ไปเรื่อย 거기서 다른 사람이 느낄 수 없는 맛을 느낄 때가 있어요. ๆ จะมีตอนที่เราสัมผัสถึงรสชาติที่คนอื่นไม่สามารถจะสัมผัสได้ 이 ครับ 31절에서는 진짜 만나를 많이 먹다가 보면 ในข้อที่ 31 นี้คือพอเรากินมันนาไปเรื่อย 꿀처럼 맛을 느끼는 사람이 있는 ๆ ก็ 거구나. จะมีคนที่รู้สึกถึงความหวานเหมือนน้ำผึ้งครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 가난을 많이 먹는 사람들, คนที่กินความยากจนเยอะ 거기서 하나님을 만난 사람들, ๆ คนที่เจอพระเจ้าตรงนั้น 거기서 진짜 꿀보다도 더 단 하나님을 만나는 거예요. ก็จะพบกับพระเจ้าที่หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งครับ 내가 소두에서 간증을 잠깐 했던 것처럼 เหมือนกับที่ผมให้คำพยานในช่วงแรก 만약에 내가 돈이 없다고 ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเงิน 고향에 안 갔다면 แล้วก็ไม่กลับไปบ้านเกิด 나는 내 기억에 뭐밖에 없겠어요. ในความทรงจำของผมจะมีแค่อะไรครับ 가난은 나를 고통스럽게만 하는 거야. ความยากจนเนี่ยทำให้ฉันทุกข์ทรมาน 가난은 나를 무시받게만 하는 거야. ความจนเนี่ยทำให้ฉันถูกดูถูก 그래서 나는 가난이 싫어. ฉันไม่ชอบความยากจน 내가 그걸 믿을 거예요. ก็คงจะเชื่อสิ่งนี้ครับ 근데 그런 어떤 것을 믿는 우상이 내 마음에 깨트려졌어요. แต่ว่าความเชื่อในรูปเคารพนั้นในใจผมมันได้แตกไปครับ 근데 많은 사람들은 แต่คนมาก 그 มาย 우상이 깨트려지지 않았다는 겁니다. รูปเคารพนั้นยังไม่แตกออกไปจาก 그래서 ใจ 이제 가난을 주면 쓰다고만 말을 하는 거예요. พอให้ความยากจนก็จะพูดอย่างเดียวว่ามันขม 그래서 원망만 하는 거예요. ก็จะมีแต่คำบ่น 그러나 가난 속에 들어가 가지고 แต่ถ้าเข้าไปในความยากจน 하나님을 만난 사람들은 แล้วได้พบกับพระเจ้า 야, 여기서 꿀보다도 더 맛있는 하나님을 만난 거예요. ก็จะได้พบกับพระเจ้าที่มีรสชาติอร่อยยิ่งกว่าน้ำผึ้งครับ 나는 그 하나님을 내가 만난 적이 있기 เป็น 때문에 เพราะว่าผมเคยเจอพระเจ้าแบบ 이제 นั้น 가난이 두렵지 않은 거예요. ทำให้ผมไม่กลัวความยากจน 사람들이 나를 무시하는 거 두렵지 않은 거예요. ไม่ได้กลัวการที่ผู้คนจะมาดูถูก 나를 짓밟는 거 การที่จะเหยียบย่ำผม 두렵지 않는 거예요. ก็ไม่รู้สึกกลัวครั 근데 บ 어떤 사람들은 แต่คนบางคน 이걸 이겨보지 못한 사람들, คนที่ไม่สามารถจะเอาชนะสิ่งนี้ 이 ได้ 짓밟혀가지고 그 속에서 믿음을 배우지 못한 사람들 สำหรับคนที่ถูกเหยียบย่ำแล้วแต่ไม่สามารถจะเรียนรู้ความเชื่อจากตรงนั้นได้ 원망만 해요. มีแต่คำบ่นครับ 시기만 해요. มีแต่ความอิจฉา 미움이 커져요. มีแต่ความเกลียดชัง 네가 나를 무시할 수 있어? เธอดูถูกฉันได้เหรอ 두고 보자. งั้นรอดูก่อนเถอะ 미움이 커져가지. มีแต่ความเกลียดชังครับ 거기서 하나님을 만난 적이 없으니까 เพราะว่าไม่เคยพบกับพระเจ้า 감사한 마음이 하나도 없는 거예요. ก็จะไม่มีใจที่ขอบคุณครับ 하나님이 왜 무시를 당하게 합니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้เราเจอกับการ 원망을 왜 ดูถูก 당하게 합니까? ทำไมให้เจอกับคำบ่น 거기서 하나님을 만나게 해서 เพื่อจะได้พบกับพระเจ้า 하나님이 그 진짜 쓴맛을 단맛으로 만들어 가시는 하나님을 만나면 ถ้าพบกับพระเจ้าที่เป็นคนเปลี่ยนรสขมให้เป็นรสหวาน 가난이 감사합니다. ขอบคุณกับความยากจน 다른 사람에게 짓밟히는 그것이 기쁩니다. การที่ถูกคนอื่นเหยียบย่ำแบบนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี 근데 그 하나님을 못 만나니까 แต่เพราะว่ายังไม่เคยเจอพระเจ้า 네가 왜 나 무시해? ทำไมแกถึงมาดูถูกฉัน 내가 돈 많이 벌어가지고 ฉันจะหาเงินให้ได้ 네 เยอะ 코를 납작하게 만들 ๆ 거야. และฉันจะทำให้แกจมูกแฟบลงไปเลย 지 힘을 믿는 거죠. 지 힘을 믿고 그 사람을 이길 수 있다고 생각하는 ก็ 거예요. คือเชื่อในพละกำลังของตัวเองที่จะสามารถเอาชนะได้ 많은 사람들이 아직도 자기를 믿는 믿음이
강하기 때문에 คนมากมายครับยังมีความเชื่อในตัวเองที่มันยังแข็งแกร่งอยู่ 원망하는 것입니다. ก็จะมีคำบ่น 그러나 자기가 풀보다도 못한 자기의 모습을 정확히 본 사람은 แต่สำหรับคนที่เห็นตัวเองครับว่าตัวเองเนี่ยมันแย่ยิ่งกว่าหญ้าซะอีก 무릎을 꿇어요. ก็จะคุกเข่าลง 그러면서 하나님의 긍휼을 바랍니다. แล้วก็จะขอความเมตตาจากพระเจ้า 그러면 ครับ 하나님은 우리에게 긍휼을 베풀어 주십니다. และพระเจ้าก็จะมอบความเมตตาให้กับเรา 그런 하나님을 만난 적이 있으면 ถ้าเคยพบกับพระเจ้าแบบนั้น 가난이 진짜 꿀보다도 더 단 거예요. ความยากจนก็หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้ง 그래서 อีกครับ 저는 이제 세상을 살면서 많이 무시도 당해봤고 ตอนที่ผมใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ผมก็ถูก 가난도 ดูถูกมามาก 많이 당해봤기 때문에 แล้วก็เจอความยากจนมามาก 이제 가난이 두렵지 않아요. ก็เลยไม่กลัวความยากจน 무시당하는 게 두렵지 않은 ไม่กลัว 거예요. การดูถูก 거기서 세상 사람들이 맛을 볼 수 없는 맛을 제가 느꼈습니다. เพราะว่าผมได้รู้สึกถึงรสชาติที่คนบนโลกใบนี้ไม่สามารถจะรู้สึกได้ 야, 여기 31절에 그 만나가 꿀처럼 다른 것을 느꼈던 사람들 คนในข้อที่ 31 ครับ ที่รู้สึกว่ามานาเนี่ยหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้ง 그게 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียนครับ 근데 이 만화들 이게 뭐야 하고 원망만 하는 사람들은 แต่สำหรับคนที่มองว่ามานาก็คือนี่มันอะไรแล้วก็มีแต่คำบ่น 육신을 섬기고 ก็จะปฏิบัติเนื้อหนัง 자기를 섬기는 사람들입니다. แล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติเพียงแค่ 그러나 ตัวเอง 거기서 ครับ 하나님을 만난 사람들은 แต่สำหรับคนที่ได้พบกับพระเจ้า 가난에 대해서 감사합니다. ก็จะรู้สึกขอบคุณกับความยากจน 내가 사람들에게 짓밟혔을 때 ตอนที่เราถูกคนเหยียบย่ 감사한 마음을 갖습니다. ำก็จะมีใจที่รู้สึกขอบคุณครับ 왜 그렇게 그런 마음을 가질 수 있느냐면 ทำไมถึงมีใจแบบนั้นได้ 하나님이 나에게 가난을 줘서 การที่พระเจ้าให้ความยากจนกับฉัน 믿음을 창조하려고 하셨구나. พระเจ้าอยากจะสร้างความเชื่อ 그 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้า 그 하나님을 만나면 ถ้าพบกับพระเจ้าองค์นั้น 얼마든지 가난을 이길 수 있는 힘이 ก็ 생기니까 จะมีเลี้ยวแรงที่สามารถเอาชนะความยากจน 가난이 ได้ 와도 두렵지 ต่อ 않습니다. ให้มีความยากจนมาก็ไม่กลัวครับ 그게 그리스도인의 삶입니다. นั่นคือชีวิตของคริสเตียน 많은 사람들은 이런 하나님을 만나지 못했기 เป็น 때문에 เพราะว่าคนมากมายยังไม่ได้พบพระเจ้าองค์นี้ 가난을 두려워했어요. ก็เลยกลัวความยากจน 가난을 원망했습니다. แล้วก็มีคำบ่นกับความ 지금 ยากจน 출애굽기 16장에서도 ในอพยพบทที่ 16 เองก็เช่นกัน 이스라엘 백성들이 처음 만나를 봐가지고 ชาวอิสราเอลได้เจอมันนาเป็นครั้งแรก 기쁨으로 못 먹는 거예요. ก็เลยไม่สามารถกินด้วยความยินดี 이거 ครับ 뭐야? นี่มันอะไร 이거 먹으면 죽는 거 아니야? กินมันจะตายหรือเปล่า 의심이 더 มี 많았지. แต่ความสงสัยครับ 진짜 보자마자 기쁨으로 못 먹었습니다. ผู้คนไม่สามารถจะเจอแล้วกินด้วยความยินดี 근데 ได้ 자주 먹다가 แต่ถ้า 보니까 เกิดว่ากินไปเรื่อย 아 이게 꿀보다도 더 ๆ 맛있구나. อ๋อนี่มันหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งซะอีก 그런 하나님을 만났죠. แล้วก็ได้พบพระเจ้าองค์นั้น 저도 ครับ 그런 하나님을 이렇게 만났기 때문에 แล้วเพราะว่าผมเจอพระเจ้าแบบนี้ 이제는 가난한 거 두렵지 않아요. ทำให้ผมไม่กลัวความยากจนครับ 사람들이 나를 짓밟는 거에 대해서 그 큰 문제가 안 되는 การที่ 거예요. ผู้คนมาเหยียบย่ำผมก็ไม่เป็นปัญหา 이 출애굽기 16장에서 ในอพยพบทที่ 그런 하나님의 마음을 제가 만나게 됩니다. 16 ผมได้พบกับจิตใจของพระเจ้าแบบนี้ 처음에는 이 출애굽기 16장을 읽을 때 이게 무슨 말인지 잘 이해가 안 됐어요. ตอนที่ผมอ่านในอพยพบทที่ 16 ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร 근데 이렇게 자꾸 말씀을 전하고 또 묵상하다가 보니까 แต่เมื่อสอนพระคำแล้วก็ยังคิดถึงพระคำอีก 이런 하나님의 마음이 이 말씀 속에 있는 거예요. จิตใจของพระเจ้าได้อยู่ในพระคำครับ 그 하나님을 만나니까 เมื่อได้พบกับพระเจ้า 행복한 겁니다. ก็มีความสุขครับ 많은 돈을 안 가져도 ต่อให้ไม่มีเงินมาก 좋은 มาย 집에 안 살아도 ไม่ได้อยู่ในบ้านที่ดี 내가 하나님의 말씀을 믿고 แต่ว่าผมเชื่อพระคำของพระเจ้า 행복해 하는 거예요. ก็จะมีความสุข 그래서 하나님이 가난하게 하고 그 마음을 낮춘 것은 การที่พระเจ้าทำให้เรายากจนและถ่อมใจเราลง 광야에서 먹을 것을 주지 않는 이유는 เหตุผลที่ไม่ให้อาหารในถิ่นทุรกันดาร 사람이 떡으로만 살 것이 아니고 ผู้คนไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยอาหารเพียง 하나님의 อย่าง 입에서 เดียว 나오는 말씀으로 산다. แต่ใช้ชีวิตด้วยพระคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระอง 이걸 ค์ 가르쳐 주고 싶었던 거예요. พระเจ้าอยากจะสอนสิ่ง 그 นี้ค 믿음을 รับ 가르쳐 주고 싶었던 거예요. อยากจะสอนความเชื่อนี้ 그 믿음을 여러분이 정확히 배우면 ถ้าทุกท่านเรียนรู้ความเชื่อนี้อย่างชัดเจน 여러분 가난한 거 진짜 감사합니다. ทุกท่านจะรู้สึกขอบคุณกับความยากจน 그게 진짜 아름다운 마음을 가지고 사는 사람들입니다. ก็จะเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามในการใช้ชีวิตครับ 외형적으로 아름다움을 가지고 있는 거 그거
여러분을 교만하게 하지만 เพียงแค่ภาพลักษณ์ภายนอกถ้าเรามีแต่ความงดงามทำให้ทุกคนก็เย่อหยิ่งครับ 마음이 낮고 가난한 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีใจถ่อมแล้วก็ยากจน 마음이 아름다워 가고 จิตใจก็จะงดงามครับ 강해지는 것입니다. แล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้น 그런 하나님을 이 출애굽기 16장에서 볼 수 있었습니다. ก็จะสามารถพบพระเจ้าแบบนี้ในบทที่ 16 นี้ครับ 오늘 여기까지만 วันนี้ 하겠습니다. ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขออธิษฐานครับ 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 우리는 성경을 잘 몰랐습니다. ตอนที่พวกเราไม่รู้พระคำ 이 출애굽기 16장에 이스라엘 백성들이 광야에서 만나를 처음 봤을 때 ในอพยพบทที่ 16 ตอนที่ชาวอิสราเอลได้เจอมันนาเป็นครั้งแรก 이거 쓴 거 아니야. สิ่งนี้ไม่ใช่ของคุณ 이거 먹으면 죽는 거 아니야. อันนี้มันขมหรือเปล่าหรือว่ากินแล้วตายไหม 의심스러운 마음이 더 많았습니다. มีแต่ใจที่สงสัยมากยิ่งกว่า 기쁨으로 먹는 사람들이 거의 없었습니다. แทบจะไม่มีใครกินด้วยความยินดี 그러나 진짜 이 만나를 많이 자주 먹다가 แต่ 보니까 พอกินเรื่อย 꿀보다도 더 맛있었습니다. ๆ ก็อร่อยซะยิ่งกว่าน้ำผึ้ง 진짜 그렇습니다. 우리 가난하고 무시당하는 거 진짜 싫습니다. เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เราไม่อยากที่จะมีความยากจน 그러나 자주 먹고 그런 일을 당하다가 보면 แล้วถ้าเกิดว่าเรากินเรื่อยๆ แล้วเจอกับเรื่องแบบนี้เรื่อย 거기서 하나님을 만납니다. ๆ ตอนนั้นเราจะได้พบกับพระเจ้าครับ 그러면 진짜 그 맛이 너무 맛있습니다. และรสชาติก็จะอร่อยมาก 그 꿀보다도 더 맛있는 맛을 느낄 때가 있습니다. จะมีตอนที่เรารู้สึกว่ามันอร่อยยิ่งกว่าน้ำผึ้ง 그런 맛을 느낄 수 있도록 우리 형제자매들을 믿음을 창조해 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์ได้สร้างความเชื่อเหล่านี้ให้พี่น้องสมาชิกของเราได้เจอกับรสชาตินั้นครับ 그걸 배운 사람들은 สำหรับคนที่ได้เรียนรู้ 가난이 오는 게 두렵지 않습니다. จะไม่ได้กลัวว่ามีความยากจนเข้ามา 많은 사람들이 이런 믿음을 배우지 않기 때문에 เป็นเพราะว่าคนมากมายไม่ได้เรียนรู้ความเชื่อนี้ 가난을 두려워하지. ก็เลยกลัวความยากจน 하나님을 정확히 만난다면 ถ้าเกิดว่าพบพระเจ้าอย่างชัดเจน 그런 어떤 생각에서 벗어날 수 있을 것입니다. จะสามารถออกจากความคิดได้ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระคำกับเราในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน